สวัสดีค่ะ 네, 저는 한국에서 온 김정호입니다. ก็อาจารย์ชื่อคิมจองโฮนะคะมาจากประเทศเกาหลีค่ะ 만나게 돼서 반갑습니다. ก็ยินดีที่ได้พบกับทุกคนที่นี่ในวันนี้มากๆค่ะ 네, 정말 반가운가요? แล้วทุกคนยินดีที่ได้พบอาจารย์ไหมคะ 네, 저도 정말 반갑습니다. อาจารย์คือยินดีมากๆจริงๆค่ะ 네, 오늘부터 3일 동안 5번의 말씀이 전해집니다. ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันสุดท้ายนะคะ เราจะได้ฟังพระคำนะคะ ทั้งหมด5ตอนค่ะ 예, 우리 여기 PPT 보이시죠? 안 보이네. ค่ะ 당신의 영혼을 위한 성경 강연입니다. ก็สำหรับการบรรยายในครั้งนี้นะคะ ก็คือการบรรยายพระคัมภีร์เพื่อจิตวิญญาณของทุกท่านค่ะ 그래서 우리가 이 세상에서 잘 먹고 잘 사는 것도 중요하지만 죽음 후에 어떻게 하면 영원한 천국에 갈 수 있을까라는 문제는 더 중요합니다. ก็การที่เรายังใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ การกินอยู่การกินก็สำคัญสำหรับเราใช่ไหมคะ แต่หลังจากความตายแล้วเราจะทำยังไงให้ดวงจิตวิญญาณของเราค่ะสามารถขึ้นสวรรค์ได้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ 예, 그렇죠. 네. 저기 보이시는가요? 우리 PPT 보면 제가 여기 성경에 나온 말씀을 이렇게 다 옮겨 놓은 겁니다. ก็ PPT นะคะบนหน้าจอนะคะเราก็จะมีพระคัมภีร์มาให้ดูค่ะ 예, 우리 요한일서 4장 16절 말씀을 같이 읽어보도록 하겠습니다. เราจะมาอ่านใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่16พร้อมๆกันนะคะ ฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรักและผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้น 여러분 이곳에 오신 목적이 무엇인가요? จุดประสงค์ที่ทุกคนมาที่นี่ค่ะคืออะไรคะ 네, 어떤 마음으로 이곳에 오셨습니까? ทุกคนมาด้วยจิตใจแบบไหนกันคะ 네, 방금 얘기했죠. 우리는 영원한 천국으로 가는 길을 여러분들에게 말씀해 드릴 겁니다. และสำหรับจุดประสงค์ในการจัดบรรยายพระคัมภีร์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเพื่อช่วยดวงจิตวิญญาณของทุกคนให้สามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 자, 성경에는 크게 두 가지의 말씀을 우리에게 전해주고 있습니다. คือในพระคัมภีร์นะคะจะมี2คำหลักใหญ่ ๆ ค่ะ ที่อยากที่จะบอกให้เรารู้ค่ะ 첫 번째는 어떻게 하면 천국으로 갈 수 있는지를 말씀해 주셨습니다. พระคัมภีร์กำลังบอกเราอยู่ค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะไปสวรรค์ได้ค่ะ 예, 그래서 내가 천국으로 갈 수 있다는 그 믿음을 가진 사람을 하나님의 아들이라고 말씀을 하셨습니다. และประการที่2นะคะพระเจ้ากำลังบอกว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์และสามารถขึ้นสวรรค์ได้คือคนคนนั้นเป็นลูกของพระเจ้าค่ะ 자, 여러분 내가 지금 당장 죽는다고 가정할 때 나는 천국에 갈 수 있는 믿음을 가지고 있다라고 확신할 수 있습니까? คือในตอนนี้ถ้ามีคนมาถามทุกคนว่าทุกคนมีความเชื่อมั่นจริงๆไหมที่หลังความตายแล้วตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์ถ้ามีคนถามค่ะทุกคนตอบได้อย่างมั่นใจไหมคะ 네, 100%? กี่เปอร์เซ็นต์คะ100%ไหมคะ 네. 그리고 이제 두 번째는 그 하나님의 아들이 이 땅에서 올바른 생활을 할 수 있도록 또 성경에 말씀해 주셨습니다. และประการที่2นะคะพระคัมภีร์กำลังบอกเราว่าผู้ที่เป็นบุตรของพระเจ้าค่ะจะต้องใช้ชีวิตให้ถูกต้องในตอนที่เรายังอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ 예, 그 올바른 생활은 올바른 신앙 생활을 얘기를 하는 것입니다. คือก็กำลังบอกว่าเป็นการดำเนินชีวิตในทางความเชื่อได้อย่างถูกต้องค่ะ
자, 올바른 신앙생활에 대해서는 우리가 매주 배울 것입니다. คือการที่เราจะมีการใช้ชีวิตในทางความเชื่อของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องค่ะเราจะต้องเรียนรู้จากพระองค์ในทุกๆวันค่ะ 네, 이번 한 주간은 어떻게 하면 나도 천국 갈 수 있을까라는 그런 마음으로 말씀을 들었으면 좋겠습니다. ก็ในสำหรับสัปดาห์นี้นะคะใน3วันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความมั่นใจว่าตัวเองจะใช้ชีวิตในทางที่ถูกต้องของพระเจ้าไปอย่างไรต่อไปค่ะ 여러분 사람들의 삶의 목표가 행복이잖아요. คือเป้าหมายในชีวิตของมนุษย์เราอะค่ะอยากที่จะมีความสุขใช่ไหมคะ 맞죠? ใช่ไหมคะ 네. 그러면 행복의 조건에는 무엇이 있을까요? แล้วเงื่อนไขของความสุขคืออะไรคะ 자, 행복은 좋은 관계, 특히 누군가로부터 사랑을 받고 있다라는 느낌이 들 때 행복하다라고 얘기를 합니다. มีคนกล่าวไว้ว่าความสุขจะเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ดี โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกว่าเราได้รับความรักจากใครสักคนค่ะ 여러분 사랑받을 때 행복하시죠? ในตอนที่ทุกคนถูกรักอะค่ะทุกคนก็มีความสุขใช่ไหมคะ 예, 그래서 인간은 사랑받기를 원하는 마음이 있어요. ดังนั้นนะคะมนุษย์นะคะจึงมีความต้องการที่อยากจะได้รับความรักค่ะ 예, 그래서 사랑받기 위해서 우리 노력도 하지 않습니까? แล้วเพื่อที่มนุษย์นะคะจะถูกรักอะค่ะมนุษย์ก็ต้องพยายามทำตัวให้ดีเพื่อจะให้ตัวเองถูกรักใช่ไหมคะ 예, 어린아이들이 귀여운 행동을 하잖아요. ตัวอย่างเช่นเด็กเล็กอะค่ะมักจะแสดงพฤติกรรมน่ารักน่าเอ็นดูใช่ไหมคะ 왜 그렇게 귀엽게 보일까요? ทำไมเด็กๆถึงมีพฤติกรรมที่น่ารักน่าเอ็นดูให้เราคะ 예, 사랑받고 싶어서 그렇습니다. เพราะว่าเด็กๆอยากได้รับความรักใช่ไหมคะ 예, 여러분을 사랑하는 사람은 누굴까요? แล้วใครกันคะที่รักทุกๆคนที่นี้ในที่นี้ค่ะ 예, 세상에서 나를 가장 사랑하는 사람은 아마 엄마일 것입니다. คือแต่ถ้าเป็นผู้คนบนโลกนี้ค่ะ ก็จะเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะที่รักเรามากที่สุด 네, 그래서 엄마는 자식이 전부인 것처럼 그렇게 자식을 위해서 희생하면서 살아가고 있습니다. เพราะว่าคุณแม่รักเรามากใช่ไหมคะแม่ก็จะใช้ชีวิตอย่างเสียสละแล้วก็ทุ่มเทเพื่อลูกเหมือนกับว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของแม่ค่ะ 예, 그렇죠. 예, 그런데 부모에게 자식을 사랑하는 마음을 심겨주신 분이 하나님입니다. แต่มีผู้หนึ่งนะคะที่ได้ปลูกฝังความรักในใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ให้มีต่อลูกนั่นก็คือพระเจ้าค่ะ 예, 하나님은 부모님의 사랑을 통해서 하나님의 사랑을 알기를 원하십니다. พระเจ้านะคะทรงปรารถนาให้เรารู้จักความรักของพระองค์ผ่านความรักของพ่อแม่ค่ะ 하나님은 우리를 사랑하십니다. และพระเจ้านะคะทรงรักเราค่ะ 예, 하나님이 우리를 사랑하시는데요. 성경 말씀에 어떻게 말씀을 했냐면 우리는 하나님에게 특별한 존재다라고 얘기를 했습니다. คือพระเจ้านะคะทรงรักเราใช่ไหมคะและในพระคัมภีร์ค่ะบอกเหตุผลไว้ว่าทำไมพระเจ้าถึงทรงรักเรา เพราะเราคือผู้ที่มีคุณค่าและเป็นที่รักยิ่งในสายพระเนตรของพระองค์ค่ะ 예, 아주 보배롭고 존귀한 자다라고 말씀하셨습니다. พระเจ้านะคะกำลังบอกว่าเราเป็นคนที่ล้ำค่าและมีเกียรติค่ะ 예, 성경 강연을 하는 이유는 그 하나님의 사랑을 깨닫고 영원한 천국에 가기 위해서 하는 것입니다. เหตุผลที่จัดการบรรยายพระคัมภีร์ในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้เราได้มีโอกาสตระหนักถึงความรักของพระเจ้า และเพื่อที่เราจะได้ค่ะ 예, 우리가 알아야 될 꼭 알아야 할 중요한 문제가 있습니다. และมีเรื่องสำคัญนะคะที่เราจำเป็นจะต้องรู้ค่ะ 예, 첫 번째는 신은 정말 존재하는가? 나는 어디서 와서 어디로 가는가입니다. คำถามสำคัญที่เราควรรู้ในชีวิตนะคะก็คือ 예, 나는 어디로 와서 어디로 가는가? คือฉันมาจากที่ไหนและกำลังจะไปที่ไหนค่ะ 예, 여러분 정말 이 세상을 만드신 하나님이 계시다는 것 아십니까? ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าบนโลกใบนี้ค่ะมีพระผู้สร้างอยู่จริง 네, 저는 처음 10살 때
교회를 가기 시작했습니다. คืออาจารย์นะคะได้เริ่มไปโบสถ์หรือไปคริสตจักรอะค่ะในตอนที่อายุได้10 ขวบค่ะ 그런데 10년 동안 교회를 나갔지만 하나님이 계시다는 것을 믿지 않았습니다. ถึงแม้ว่าอาจารย์จะไปโบสถ์เข้าโบสถ์นะคะเป็นเวลาถึง10 ปีแต่ว่าอาจารย์นะคะยังไม่มีความเชื่อในพระเจ้าเกิดขึ้นค่ะ 예, 그냥 계시겠지라고 그냥 생각을 했습니다. เพราะว่าอาจารย์คิดแค่ว่าก็คงมีพระเจ้าอยู่จริงก็คงจะมีอยู่จริง 예, 그런데 10년 후에 이 성경 공부를 하면서 정말 하나님이 계시다는 것을 알게 되었습니다. แต่หลังจาก 10 ปีที่อาจารย์พยายามเล่าเรียนศึกษาพระคัมภีร์มาตลอดค่ะอาจารย์ก็ได้ทราบว่าพระเจ้านะคะมีอยู่จริงอย่างเที่ยงแท้ค่ะ 여러분 그 하나님이 나와 무슨 관계인가? แต่ว่าพระเจ้าอะค่ะมีความสัมพันธ์อะไรกับเราคะ 만약 하나님이 이 세상을 창조하셨고 나를 만드신 분이라면 나는 어디서 와서 어디로 가는지에 대해서도 알 수 있습니다. คือถ้าเรารู้จักพระเจ้าพระผู้สร้างเราอะค่ะเราจะรู้ว่าเรามาจากที่ไหนและเรากำลังจะไปที่ไหนค่ะ 그리고 지금 왜 사는가에 대한 해답도 얻을 수 있습니다. และเราจะรู้ว่าเราจะสามารถหาคำตอบได้ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรค่ะ 여러분은 왜 사십니까? แล้วทุกคนล่ะคะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรคะ 왜 사세요? มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรคะหรืออยู่ไปทำไมคะ 네. 자, 여기 보면요. 이 사람은 한국에서 좀 유명한 사람이에요. คือคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในประเทศเกาหลีค่ะ 그런데 이 사람이 궁금한 것이 생겼어요. คือคนคนนี้นะคะเขารู้สึกเกิดคำถามขึ้นมาในตอนที่เขามีชีวิตอยู่ค่ะ 중학교 2학년 때 이런 부분에 대해서 궁금하게 생각했는데요. ในตอน 왜 사세요? ในเขาสงสัยกับคำถามเนี้ยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ประถมค่ะ 왜 사세요라는 겁니다. ก็คือมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร 자기가 왜 사는지, 왜 지금 현재 살아가고 있는지를 몰랐던 거예요. ก็คือเขาไม่รู้ค่ะว่าทำไมตัวเองถึงมีชีวิตอยู่และใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร 그래서 어른들에게 물어봤습니다. เขาก็เลยถามคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ 어른들은 왜 사는지 알까요? แล้วสำหรับคนเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเขาจะรู้คำตอบไหมคะว่าใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร 네, 어른들의 대답은 거의 비슷했습니다. สำหรับคำตอบของผู้ใหญ่นะคะก็แทบจะเหมือนกันเลยค่ะ 뭐라고 대답했을까요? ทุกคนคิดว่าผู้ใหญ่จะตอบว่าอะไรคะ 너도 커보면 알아. 그냥 공부나 해. เมื่อโตขึ้นเดี๋ยวก็รู้เองแค่เรียนหนังสือไปเถอะ 어른들한테 물어봐도 왜 사는지 몰랐던 겁니다. ถามผู้ใหญ่ก็แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร 그러니까 이제 공부나 해. 너도 커보면 알아라고 얘기를 한 거예요. ก็บอกแค่ว่าเมื่อโตขึ้นเดี๋ยวก็รู้เองตั้งใจเรียนหนังสือไปเถอะ 이 그림을 보면요. 이제 고등학생이 대학을 가기 위해서 열심히 공부를 했습니다. สำหรับเด็กมัธยมนะคะก็จะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆให้ได้ค่ะ 이제 대학만 들어가면 게임도 실컷 하고 잠도 실컷 자고 맛있는 것도 실컷 먹고 เพราะว่าสำหรับเด็กมหาลัยค่ะก็จะคิดว่าถ้าสอบเข้าได้ก็จะได้กินของอร่อยเล่นเกมให้จุใจแล้วก็จะนอนหลับให้เต็มอิ่มเลย 그래서 나중에 좋은 대학에 합격을 했어요. ก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆให้ได้ค่ะ 그리고 가방을 던져버리는 겁니다. 이따위 거 필요 없어. ก็คือทิ้งกระเป๋าตัวเองลงไปเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าของพวกนี้ไม่จำเป็นอีกแล้ว 이 사람은 인생의 해답을 찾았을까요? แล้วคนคนนี้ค่ะจะ 열심히 공부해서 좋은 대학에 들어가는 것이 정말 행복할까요? สำหรับเด็กคนนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะตั้งใจแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยที่ดีได้แล้วค่ะชีวิตเขาจะมีความสุขเลยไหมคะ 아마 당분간은 행복했을 겁니다.
คือก็คงจะมีความสุขเพียงแค่ชั่วคราวค่ะ 그런데요, 이 사람은 나이가 20살 때 자살을 한 사람이에요. แต่ว่าเด็กคนนี้ค่ะ เป็นเด็กที่จบชีวิตตัวเองในวัย 20 ปีค่ะ 예, 한국에서 제일 좋은 대학에 들어갔는데 공부하느라고 지쳤다고 자살을 선택을 했습니다. ก็คือนักเรียนที่สอบติดมหาวิทยาลัยนะคะ ติดมหาวิทยาลัยกรุงโซลเลยนะคะ คิดว่าตัวเองทำเป้าหมายสำเร็จแล้ว แต่จริงๆมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น พอเหนื่อยมากนะคะ ก็จบชีวิตของตัวเองค่ะ 자, 목표를 이뤘다고 생각했는데 이제 또 다른 목표가 생긴 거예요. เพราะว่าคิดว่าตัวเองอะค่ะทำเป้าหมายสำเร็จแล้วในการสอบติดมหาลัย แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น และมันมีเป้าหมายอื่นที่เขาจะต้องทำอีกค่ะ 예, 그 다음에 취업을 해야 되고 그리고 취업을 했으면 또 승진을 해야 되고 그리고 계속해서 힘든 일을 할 수밖에 없었습니다. เพราะว่าเมื่อติดมหาลัยแล้วในอนาคตก็จะต้องหางานทำพอหางานทำได้แล้วจะต้องมีตำแหน่งงานที่มั่นคง และจะต้องเลื่อนตำแหน่งให้ได้ค่ะ มีแต่เรื่องยากลำบากในอนาคตค่ะ 자, 그래서요, 우리 사람들은 끝없는 경쟁을 하면서 살아가고 있습니다. คือมนุษย์เรานะคะกำลังใช้ชีวิตเหมือนกับว่าตัวเองกำลังทำสงครามอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ 자, 여러분 이 그림 보시면요, 대개 사람들은 열심히 일을 하면서 살잖아요. คือสำหรับมนุษย์เราอะค่ะก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายที่จะทำงานใช่ไหมคะในแต่ละวัน 자, 여기 보면요, 이제 월요일 출근을 했어요. คือวันจันทร์นะคะเข้างานค่ะ 네, 그래서 하루 지나고 화요일 출근했는데 이제 힘들기 시작했습니다. ผ่านไปแค่วันเดียวเองนะคะ ก็เหนื่อยแล้วค่ะ 예, 수요일 되니까요, 너무 힘든 거예요. พอวันพุธนะคะเหนื่อยมากๆค่ะ 네, 그리고 목요일은 어떻게든 견뎌보겠다. แต่ว่าวันพฤหัสนะคะสีหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ 네, 금요일이 되면요, 이를 악물고 버티는 거예요. ก็คือพอวันศุกร์ปุ๊บนะคะ ก็ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ 아, 토요일 되면 어때요? 이제 쉬는 날이잖아요. 예, 빵긋 웃는 겁니다. พอวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ ก็ยิ้มหน้าบานเลยใช่ไหมคะ 자, 일요일 오후가 되면 이제 출근을 해야 되니까요. 이제 인상이 또 안 좋아지는 거예요. พอถึงวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะ วันจันทร์จะต้องเข้างานอีกก็เลยหน้าเริ่มเสียแล้วค่ะ 예, 우리는 평생 이렇게 살아가야만 되는 겁니다. นี่เป็นชีวิตของมนุษย์เราทุกคนในแต่ละวันค่ะ 네, 여기 보시면 그렇게 살면서 인생을 성공한 사람이 있었습니다. ก็มนุษย์เรานะคะก็จะมีคนที่มีความสำเร็จในชีวิตค่ะ 네, 이 사람이 여기 보시면 여러분 썬루프 알아요? ทุกคนรู้จักซันรูฟไหมคะ 네, 처음 개발한 사람인데요. คนนี้นะคะเป็นคนที่คิดค้นซันรูฟขึ้นมาเป็นคนแรกค่ะ 네, 엄청난 돈을 벌었어요. เป็นคนที่หาเงินได้เยอะมากๆค่ะ 네, 그래서 도시 안에 있는 섬을 사서 호화로운 집을 지은 후에 모든 사람이 꿈꾸는 삶을 살았습니다. คือคนนี้นะคะ เขาซื้อเกาะในเมืองแล้วสร้างบ้านหรูหราขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ทุกคนฝันถึงค่ะ 네, 모든 것을 이루고 남의 부러움을 한 몸에 받던 그가 어느 날 갑자기 목숨을 끊었습니다. เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างและได้รับความอิจฉาจากทุกคน แต่แล้วเขากลับตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอย่างกระทันหันค่ะ 왜 자살했을까요? ทุกคนคิดว่าทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายหรือจบชีวิตตัวเองคะ 이 사람이 죽기 전에 마지막으로 한 말이 더 이상 이룰 것이 없다. คำพูดสุดท้ายที่คนนี้เขาทิ้งไว้นะคะ ก็คือไม่มีอะไรที่จะทำให้สำเร็จอีกต่อไปแล้ว 예, 모든 것을 가졌는데도 만족할 수 없었던 겁니다. ก็คือได้รับความสำเร็จในชีวิตมากมายค่ะ ได้รับอะไรมากมายเข้ามาในชีวิต แต่ยังไม่มีความพอใจค่ะ 진정한 인생의 성공이 꿈을 이루는 것입니까? ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิต 예, 예, 돈을 많이 벌어서 부자가 되는 것입니까? ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตการทำตามความฝันให้สำเร็จหรือว่าเงินนะคะ
จะทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความสุขที่แท้จริงได้ไหมคะ 네, 그것이 아닙니다. ไม่สามารถทำได้ค่ะ 네, 꿈을 이루고 부자가 됐는데 그런데 이 사람은 허무했다라고 얘기를 하고 있습니다. เขากลายเป็นคนรวยแต่ความเป็นจริงคือเขาได้รับแต่ความว่างเปล่าค่ะจากคำพูดสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้นะคะ 예, 여기 보시면 예, 돈을 쫓아서 열심히 살았는데 인생의 마지막을 앞두고 이 사람에게 과연 돈이 필요할까요? ก็คือทั้งชีวิตนะคะวิ่งไล่ตามชื่อเสียงเงินทองค่ะ แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับความตายอยู่ตรงหน้าเขาอะค่ะเขายังจำเป็นเงินยังจำเป็นสำหรับเขาอยู่ไหมคะ 예, 성경에는 이런 말씀이 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะตัดเอาไว้แบบนี้ค่ะ 예, 인생의 자랑은 수고와 슬픔뿐이다. ช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบากและความเศร้าโศก 인생은 너무나 빨리 지나간다라는 겁니다. กำลังจะบอกว่าชีวิตนั้นนะคะมันผ่านไปไวมากๆค่ะ 예, 그리고 웃을 때에도 마음에 슬픔이 있다. และแม้ในขณะหัวเราะใจก็อาจเศร้าหมอง 예, 즐거움의 끝에 근심이 있다라고 말씀을 하셨습니다. และพระเจ้าตรัสไว้ว่าและความยินดีก็อาจมีปลายทางเป็นความโศกสลดค่ะ 예, 그리고 우리가 수고하여 얻은 것을 아무것도 가지고 가지 못한다라고 말씀하셨습니다. และพระคัมภีร์กำลังบอกเราว่า และเขาจะเอาอะไรซึ่งเป็นผลจากการตากตำของเขาติดมือไปไม่ได้สักอย่างเดียว 그래서 이 세상의 모든 것은 바람을 잡아내는 것과 같다라고 말씀하셨습니다. ก็คือพระองค์กำลังบอกว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อะไรจากการตากตำเพื่อได้แต่ลมเล่า 여러분 이 그림은요, 이 사진은 고아원에 있는 이라크 소녀의 모습입니다. ภาพนี้นะคะเป็นภาพของเด็กสาวชาวอิรักคนหนึ่งในบ้านเด็กกำพร้าค่ะ 엄마의 모습을 그려놓고 엄마의 품에 잠들었습니다. เด็กคนนี้นะคะวาดภาพของแม่และหลับไปในอ้อมกอดของแม่ค่ะ 이 아이에게 가장 필요한 것이 뭔 줄 아십니까? สิ่งที่เด็กต้องการที่สุดนะคะใช่ภาพวาดภาพนี้หรือเปล่าคะ 네, 맛있는 음료수, หรือว่าเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมคะหรือว่าเป็นไอศกรีมคะ 과자, หรือว่าเป็นขนมคะ 선물. หรือว่าเป็นของขวัญค่ะ 네, 이 아이에게 가장 필요한 것은 엄마인 거예요. 엄마. สิ่งที่เด็กคนนี้ต้องการที่สุดก็คือแม่ค่ะ 네, 다른 것들은 잠시 동안만 행복하게 할 뿐이지 이 아이의 마음을 즐겁게 해줄 수 있는 것은 엄마라는 겁니다. สิ่งอื่นนอกจากแม่ค่ะสามารถทำให้เด็กมีความสุขได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่จะทำให้เด็กคนนี้มีความสุขไปได้ตลอดไปอะค่ะก็คือแม่ใช่ไหมคะ 그래서 우리가 누리고 있는 모든 것은 잠시 나를 즐겁게 해주는 것들입니다. เช่นเดียวกันค่ะทุกสิ่งที่เรากำลังเพลิดเพลินกันอยู่ในตอนนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้เพียงชั่วคราวค่ะ 예, 우리가 영원한 행복을 얻으려면 나를 만드신 그 하나님을 만나야 되는 겁니다. เพื่อที่เราจะได้รับความสุขชั่วนิรันดร์และตลอดไปนะคะเราจะต้องได้พบกับพระเจ้าค่ะ 예, 하나님의 사랑을 깨닫고 영원한 천국에 갈 수 있다는 확실한 믿음을 가져야 되는 거예요. คือเราจะต้องได้ตระหนักรู้และเข้าใจความรักของพระเจ้า และมีความเชื่อที่เราจะและมีความเชื่ออย่างมั่นใจว่าเราจะสามารถขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ได้เราถึงจะมีความสุขที่แท้จริงค่ะ 예, 그때 나는 정말 행복하다라는 그 마음을 가질 겁니다. เมื่อเรารับรู้ความรักของพระเจ้าค่ะในตอนนั้นเราจะได้รับความสุขที่แท้จริงค่ะ 그리고 두 번째는 죽음의 끝인가 천국과 지옥은 존재하는가라는 겁니다. และอย่างที่สองนะคะความตายคือจุดจบหรือไม่โลกหลังความตายสวรรค์และนรกมีอยู่จริงหรือ 여러분 여기서 말하는 여기 보면 인생에 두 가지 길이 있다라고 말씀을 하셨는데요. คือพระเจ้าตรัสไว้นะคะว่า 첫 번째 เรามีนะคะมีวิถีแห่งชีวิตอยู่สองทางค่ะ 그 생명의 길과 사망의 길이라고 말씀하셨습니다. เป็นวิถีแห่งชีวิตกับทางแห่งความตายค่ะ 네, 이 생명의 길은 천국을 얘기하는 겁니다. คือวิถีแห่งชีวิตนะคะคือทางนำเราไปสู่สวรรค์ค่ะ 예,
예, 그것은 천국에서 영원히 사는 곳이라고 말씀을 한 것입니다. คือสวรรค์นะคะเป็นสถานที่ที่เราจะได้อยู่ไปชั่วนิรันดร์เลยค่ะ 여러분 천국은 어떤 곳일까요? ทุกคนคิดว่าสวรรค์เป็นสถานที่แบบไหนคะ 네, 우리가 상상할 수 있는 곳이 아닙니다. เป็นสถานที่ที่สวยงามเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ค่ะ 우리가 그림으로도 표현할 수 있는 곳이 아닙니다. ถึงแม้ว่าจะวาดภาพออกมานะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เทียบเท่ากับความงดงามของสวรรค์ที่แท้จริงได้ค่ะ 네, 우리가 말로도 설명을 할 수가 없습니다. เราไม่สามารถอธิบายความงดงามของสวรรค์ออกมาทางคำพูดได้ค่ะ 너무나 아름답고 만족스러운 곳입니다. เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆ และเต็มไปด้วยความพึงพอใจค่ะ 이 천국에 대해서 요한계시록 21장에 말씀을 하셨습니다. และพระเจ้านะคะได้ตรัสเกี่ยวกับลักษณะของสวรรค์ไว้ในบทวิวรณ์ค่ะ 천국 안에 있는 예루살렘은 온갖 보석으로 만들어졌습니다. คือพระเยรูซาเล็มนะคะจะทำด้วยอัญมณีบริสุทธิ์ค่ะ 그리고 그 크기가요 너무나 크다라는 거예요. และถ้าถามว่ากว้างใหญ่แค่ไหนนะคะก็คือกว้างใหญ่มากๆค่ะ 우리 태국에 한 10배 정도 된다라고 보시면 됩니다. ก็คือถ้าถามว่ามากกว่าเทียบกับประเทศไทยนะคะก็คือกว้างใหญ่กว่าเป็น100 เท่าค่ะ 네, 천국의 크기가 아니고요. 천국에 있는 한 성의 크기가 그렇다라는 겁니다. ก็คือเป็นลักษณะที่ใหญ่มากจนแทบจะเทียบไม่ได้ในบนโลกที่ไหนบนโลกใบนี้ค่ะ 그래서 그 천국은 또 고통도 없고 아픈 것도 없고 늙는 것도 없고 죽는 것도 없다라고 말씀하셨습니다. คือพระเจ้าตรัสไว้ว่าบนสวรรค์นะคะจะไม่มีความโศกเศร้าไม่มีการร้องไห้และการเจ็บปวดเลยค่ะ 영원한 기쁨과 즐거움만 있는 곳이라고 말씀하셨습니다. เป็นสถานที่ที่จะมีแต่ความชื่นชมยินดีค่ะ 그래서 여러분들에게 어떻게 하면 천국 갈 수 있는지를 알려드리기 위해서 여러분들을 초대하신 겁니다. ดังนั้นการที่เราเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาที่เนี่ยค่ะก็เพื่อที่อยากจะให้พี่น้องค่ะสามารถขึ้นสวรรค์ไปอยู่สถานที่กับพระเจ้าแห่งนี้ได้ค่ะ 내가 그 믿음을 가졌을 때 이 세상을 전부 가진 것보다 더 행복해요. คือถ้าเรารู้ความจริงเนี้ยค่ะ การที่เราอยู่บนสวรรค์นี้แหละนะคะ มันจะมีความสุขมากกว่าตอนที่เราอยู่ในนี้มากกว่าหลายเท่าค่ะ 그리고 또 한 가지 길은 성경에 사망의 길 지옥이라고 말씀하셨습니다. และทางอีกทางหนึ่งนะคะที่พระเจ้าตรัสไว้ก็คือทางแห่งความตายค่ะ 여러분 어디로 가야 될까요? และทุกคนจะต้องไปทางไหนคะ 당연히 천국에 가야 되겠죠? ต้องไปสวรรค์ใช่ไหมคะ 지옥은 어떤 곳인가? แล้วนรกเป็นสถานที่แบบไหนกันคะ 네, 고통의 장소입니다. เป็นสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์ทรมานค่ะ 지옥은 하나님의 진노를 쏟아붓는 곳입니다. นรกนะคะเป็นสถานที่ที่พระพิโรธหรือว่าความโกรธของพระเจ้าถูกเทลงไปค่ะ 그래서 결코 지옥에 가서는 안 됩니다. ดังนั้นนรกเป็นสถานที่ที่เราไม่ควรไปอย่างเด็ดขาดค่ะ 성경은 지옥에 관한 많은 말씀들이 기록되어 있습니다. และพระคัมภีร์นะคะมีคำสอนมากมายเกี่ยวกับนรกบันทึกเอาไว้ค่ะ 지옥의 특징에 대해서 기록이 되어 있는데요. มีกล่าวเกี่ยวกับลักษณะของนรกไว้ค่ะ 이 한번 하나씩 읽어보도록 하겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านไปทีละข้อทีละข้อเลยนะคะ 읽어보세요. ไฟไม่เคยดับเลย ที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน บึงที่ไฟและกรรมฐานกำลังลุกไหม้อยู่ สถานที่ที่ไม่สามารถตายได้ จะไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นสถานที่แห่งความทุกข์ระทม สถานที่ที่มืดมิดและไร้แสงสว่าง รับโทษอยู่เป็นนิด สถานที่ที่มีการพรากจากกันชั่วนิรันดร์ 여러분 이곳에 가고 싶어요? ทุกคนอยากไปสถานที่แบบนี้ไหมคะ
절대로 가서는 안 될 곳입니다. ไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดค่ะ 그래서 단테란 사람이 말했습니다. และคนชื่อดันเต้นะคะได้พูดเอาไว้ค่ะ 여기에 들어오는 자 모든 희망을 버려라. ผู้ที่เข้ามาที่นี่จงละทิ้งความหวังทั้งหมด 지옥이 얼마나 끔찍한 곳인가에 대해서 말씀한 것입니다. คือกำลังบอกค่ะว่านรกนะคะเป็นสถานที่ที่มีมันทุกข์ทรมานมากแค่ไหนค่ะ 자, 그래서 예수님께서는 우리에게 얘기를 하고 있습니다. และพระเยซูเองนะคะก็กำลังบอกเราเหมือนกันค่ะ 천국을 선물로 주고 싶다. เราอยากมอบสวรรค์ให้เป็นของขวัญแก่เจ้า 그리고 우리 마음의 문을 좀 열어달라고 얘기를 하고 있습니다. คือพระเจ้านะคะกำลังอยากให้เรานะคะเปิดใจค่ะ 그러면 하나님 예수님께서 천국을 선물로 주겠다라고 말씀을 하신 거예요. เพราะว่าเมื่อเราเปิดที่พระเจ้าอยากให้เราเปิดใจอะค่ะเป็นเพราะว่าพระองค์อยากมอบสวรรค์ให้เป็นของขวัญแก่เราค่ะ 마음의 문은 누구만 열 수 있어요? แล้วจิตใจของเราอะค่ะใครที่จะเป็นคนเปิดได้เท่านั้นค่ะ 나밖에 없어요. มีแค่เราค่ะ 내가 내 마음의 문을 열 수 있는 겁니다. มีเพียงแค่เราเท่านั้นที่จะยอมเปิดใจของตัวเองได้ค่ะ 그 마음의 문을 열고 어떻게 하면 천국 갈 수 있을까라는 그 마음으로 말씀을 들었으면 좋겠습니다. อยากให้เรานะคะเปิดใจแล้วมีความคิดว่าฉันจะทำยังไงดีฉันถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ 자, 여러분 사람들은 하나님이 없다라고 얘기를 하는데요. 왜 그렇게 얘기할까요? คือผู้คนบนโลกเนี้ยค่ะมักจะพูดว่าไม่มีพระเจ้าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้กันคะ 첫 번째는 보이지 않기 때문입니다. อย่างแรกนะคะเพราะว่ามองไม่เห็นค่ะ 보이지 않는다고 없다라고 얘기할 수 있습니까? เพราะมองไม่เห็นแล้วจะสามารถพูดว่าไม่มีได้เหรอคะ 자, 세상에는 보이지 않는 것들이 많이 있습니다. คือบนโลกเรานะคะมีหลายสิ่งที่แม้มองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริงๆค่ะ 그리고 형체가 있어도 볼 수 없는 것들도 있어요. 형체가 있어도 사람의 눈으로 볼 수 없는 것들도 많이 있습니다. และถึงแม้บางสิ่งจะมีรูปร่างนะคะ แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่มันตามนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ 그래서 볼 수 없다고 없다라고 얘기할 수 없는 거예요. เพราะดังนั้นเราจึงไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากนะคะว่ามันไม่มีอยู่จริง 자, 그리고 어떤 사람은 안 믿어도 사는데 지장이 없어서 하나님이 없다라고 살아가는 겁니다. คือคนที่พูดว่าไม่มีพระเจ้าอะค่ะเขาคิดว่าเพราะถึงแม้ไม่เชื่อก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ 그리고 어떤 사람은 세상이 불공평하고 악한 사람이 더 잘 되니까 하나님이 없다라고 또 얘기를 하고 있습니다. คือผู้คนบนโลกนี้พูดว่าไม่มีพระเจ้าเพราะว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมเพราะคนชั่วดูเหมือนจะมีชีวิตที่ดีกว่าค่ะ 여러분 이런 이유로 하나님이 없다라고 얘기할 수 없어요. ด้วยเหตุผลเหล่านี้ค่ะไม่สามารถพูดได้นะคะว่าไม่มีพระเจ้าอยู่จริง 성경에도 그렇게 말씀을 하고 있습니다. และพระคัมภีร์นะคะก็กล่าวไว้เช่นกันค่ะ 이 세상에는 보이는 것들보다 보이지 않는 것들이 훨씬 더 많습니다. บนโลกใบนี้นะคะมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเยอะกว่าสิ่งที่มองเห็นค่ะ 자, 하나님은 처음부터 보이는 것들도 만들고 보이지 않는 것들도 만드셨습니다. พระเจ้านะคะตั้งแต่เริ่มสร้างโลกอะค่ะพระองค์ทรงสร้างทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นขึ้นมาค่ะ 영상을 하나 보도록 하겠습니다. เราจะดูวิดีโอนะคะ
사람의 눈으로는 볼 수 없지만 방귀 뀌면 가스 나와요, 안 나와요? คือถึงแม้ว่าตามนุษย์จะมองไม่เห็นนะคะ แต่ก๊าซลมมันออกมาไหมคะ 예. 자, 그런데 하나님은 영이시다라고 말씀하셨습니다. คือและพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณค่ะ 예, 그리고 영은 예, 우리처럼 살과 뼈가 없다라고 예, 말씀을 하신 거예요. และกำลังบอกว่าวิญญาณนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีเนื้อและกระดูกค่ะ 자, 그래서 하나님은 형체가 없기 때문에 예, 보이지 않습니다. และพระเจ้านะคะเป็นพระวิญญาณไม่มีรูปร่างเราจึงไม่สามารถมองเห็นพระองค์ได้ค่ะ 예, 그렇지만 예, 하나님은 예, 존재하십니다. แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นพระเจ้าทรงมีอยู่จริงนะคะ 예, 그러면 어떻게 하나님의 존재를 예, 알 수 있을까? แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 예, 첫 번째는 예, 성경입니다. 성경. ประการแรกนะคะรู้ได้จากพระคัมภีร์ค่ะ 예, 성경에는 이 창조에 관한 많은 말씀들이 기록되어 있습니다. เพราะว่าพระคัมภีร์นะคะมีหลักฐานเกี่ยวกับการทรงสร้างนะคะบันทึกเอาไว้มากมายค่ะ 예, 그래서 하나님이 만드신 것들을 우리가 확인을 하면서 아, 하나님도 계시는구나라는 것을 알 수 있습니다. และหลักฐานและมีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้จากการค้นพบวัตถุหลักฐาน ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา และสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงๆค่ะ 예, 그리고 아, 하나님이 계시다라는 증거들이 또 많이 있습니다. และมีค้นพบวัตถุหลักฐานมากมายนะคะค่ะ 예, 그리고 하나님의 선민인 이스라엘의 역사를 통해서도 하나님이 계시다라는 것을 예, 알 수 있습니다. และเราสามารถรู้ได้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงนะคะ จากประวัติศาสตร์ของอิสราเอลค่ะ 그래서 성경은 하나님의 존재를 설명해주는 책입니다. พระคัมภีร์นะคะเป็นพระคัมภีร์ที่เป็นหนังสือที่บอกว่าเป็นหลักฐานว่าพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 예, 그래서 우리는 성경을 창조주 예, 하나님의 말씀이다라고 얘기를 합니다. ดังนั้นเราจึงมักเรียกพระคัมภีร์ว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงสร้างค่ะ 자, 성경에는 하나님에 대해서도 나와 있고 พระคัมภีร์นะคะจะเป็นหนังสือที่ทำให้เรารู้จักพระเจ้าค่ะ 그리고 하나님의 계획에 대해서도 나와 있습니다. และรู้จักแผนการของพระองค์ค่ะ 그리고 하나님의 마음에 대해서도 예, 기록이 되어 있습니다. และเป็นหนังสือที่บันทึกเกี่ยวกับพระทัยของพระเจ้าไว้อย่างละเอียดค่ะ 예, 그래서 성경을 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาอ่านพระคัมภีร์พร้อมๆกันนะคะ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม 네, 여기 말씀에 보면요. 자, 하나님의 감동으로 된 것으로라는 그 말씀은 하나님께서 깨닫게 해 주신 것으로라는 말씀입니다. คือพระคัมภีร์กล่าวไว้นะคะว่าเป็นพระคัมภีร์ที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เราเข้าใจค่ะ 자, 하나님께서 성경을 기록한 사람들의 마음과 그리고 생각을 직접 사로잡아서 말씀을 기록하게 하신 겁니다. พระเจ้านะคะทรงควบคุมจิตใจและความคิดของผู้ที่บันทึกพระคัมภีร์โดยตรงค่ะ 예, 그래서 이와 같은 거예요. เช่นเดียวกับแบบนี้ค่ะ 자, 사람이 성경을 기록했지만 뒤에 어떤 분이 계셔요? 예, 하나님이 계시다라는 겁니다. ถึงแม้ว่ามนุษย์จะเป็นผู้บันทึกพระคัมภีร์ก็จริงแต่ผู้ที่ควบคุมจิตใจของมนุษย์อยู่ข้างบนก็คือใครคะพระเจ้า 예, 그리고 베드로후서 1장 21절에도 예, 방금 읽었던 말씀이죠. 예, 하나님께서 예, 말씀하신 겁니다. เหมือนกับพระชนะที่เราเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้าตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจเขาค่ะ 예레미야 30장 1절 2절 말씀도 한번 예, 읽어보도록 하겠습니다. เราจะมาอ่านในเยเรมีบทที่30ข้อ1และ2ด้วยกันอีกครั้งนะคะ
วจนะมาถึงเยเรมีจากพระยาเวห์ความว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าจงเขียนถ้อยคำทั้งสิ้นที่เราได้บอกแก่เจ้าไว้ในหนังสือม้วนหนึ่ง 예, 예레미야에게 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสแก่เยเรมีค่ะ 예, 내가 내게 이런 모든 말을 책에 기록하라. จงเขียนถ้อยคำทั้งสิ้นที่เราได้บอกแก่เจ้าไว้ในหนังสือม้วนหนึ่ง 예, 그래서 눈으로 보고 귀로 듣고 그리고 하나님께서 알게 해주신 것을 성경에 기록했습니다. สิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เขาเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหู และเข้าใจด้วยใจคือคำที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 그래서 성경은 하나님이 선택한 사람들에 의해서 기록된 책입니다. พระคัมภีร์นะคะเป็นพระคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงเลือกให้คนคนหนึ่งนะคะได้รับการดลใจจากพระองค์และบันทึกขึ้นมาค่ะ 그래서 성경에 나온 그 이름들이 원래 그 성경을 기록한 사람들의 이름이 된 거예요. และปกติแล้วพระคัมภีร์นะคะก็จะเป็นบันทึกชื่อต้นฉบับหนังสือไว้เป็นสำหรับคนที่บันทึกหนังสือนั้นๆค่ะ 그래서 성경에 하나님께서 가라사대란 말이 3,800번 이상이 나옵니다. และในพระคัมภีร์นะคะมีบันทึกไว้ว่าพระยาเวห์ตรัสว่ามากกว่า 3,800 ครั้งค่ะ 그래서 우리가 또 성경이 하나님의 말씀인가를 어떻게 알 수 있느냐 이것도 중요해요. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้า 성경에 신명기 성경에 보면 두 가지를 말씀을 하고 있습니다. ถ้าดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อที่ 21 และ 22 นะคะพระองค์ตรัสไว้อยู่สองอย่างค่ะ 첫 번째는 정흠. ประการแรกนะคะเป็นจริง 그것은 일어났던 사건에 대한 증거들입니다. คำว่าเป็นจริงนะคะก็คือหลักฐานที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ 성경 속에 나온 이야기들에 대한 증거들이 지금 밝혀지고 있습니다. เป็นหลักฐานที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีค่ะ 두 번째는 성취입니다. อย่างที่สองนะคะคือเกิดขึ้นค่ะ 미래에 나타날 일들이 성경에 미리 기록이 되어 있습니다. คือพระคัมภีร์นะคะบันทึกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและมันเกิดขึ้นตามที่กล่าวเอาไว้ค่ะ 그런데 성경 말씀대로 이 세상이 그대로 진행이 되고 있었습니다. และบนโลกใบนี้นะคะกำลังเป็นไปตามที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ค่ะ 그래서 하나님은 내가 증거의 말씀들과 그리고 예언의 말씀들을 많이 기록해 놨다라고 우리에게 얘기하고 있는 거예요. คือพระเจ้ากำลังตรัสไว้ว่าพระเจ้ากำลังบันทึกหลักฐานไว้ให้เราค่ะสามารถเชื่อในพระองค์ได้ค่ะ 그래서 너희도 눈으로 보고 귀로 듣고 확인을 하라라고 우리에게 말씀을 하고 있습니다. และพระองค์กำลังบอกว่าให้เรานะคะดูด้วยตาฟังด้วยหูเพื่อที่จะให้เกิดความเชื่อค่ะ 여러분 믿는다라는 그 말은 틀림없다라는 증거로 확인이 되어야 되는 겁니다. คำว่าเชื่อนะคะคือการยืนยันด้วยหลักฐานว่ามันไม่มีข้อผิดพลาดอะไรค่ะ 확실한 증거가 있어야지 믿을 수 있는 거잖아요. จะต้องมีหลักฐานที่แน่ชัดและแม่นยำใช่ไหมคะเราถึงจะสามารถเชื่อได้ 저도 10년 동안 믿을 수 있는 증거를 배워보지 못한 상태에서 교회를 다녔습니다. คืออาจารย์นะคะเคยเป็นคนที่เข้าโบสถ์มา10 กว่าปีแต่ไม่ได้ศึกษาในหลักฐานที่สามารถทำให้เชื่อในพระคัมภีร์ได้ค่ะ 그러니까 확실한 믿음이 안 생기는 거예요. ดังนั้นทำให้อาจารย์นะคะไม่มีความเชื่อที่มั่นคงหรือว่ามั่นใจในพระคัมภีร์ค่ะ 그런데 성경은 우리에게 믿을 만한 증거를 주셨다라고 말씀하셨습니다. แต่ว่าพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระองค์นะคะทรงมอบหลักฐานที่เชื่อมั่นได้นะคะ
ไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 예, 그냥 덮어놓고 믿어라가 아니고 들어보라 그리고 확인해 보라라고 말씀을 하고 있습니다. คือพระเจ้านะคะไม่ได้บอกว่าแค่ฟังเฉยๆแล้วก็เชื่อ แต่พระองค์บอกว่าให้พิสูจน์ให้ฟังและให้ดูค่ะ 네, 그래서 이사야 34장 16절 말씀 앞에만 읽어보도록 하겠습니다. 네, 같이 읽어볼게요. อิสยาห์บทที่ 34 ข้อที่ 16 นะคะ 자세히 읽어보라. จงค้นหาและจงอ่านจากหนังสือของพระยาเวห์ 예, 자세히 읽어보면 성경이 하나님의 말씀인 것을 알 수 있습니다. ถ้าอ่านพระคัมภีร์อย่างละเอียดนะคะ เราจะพบหลักฐานมากมายที่พิสูจน์ว่าพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 자, 그래서 성경이 어떻게 기록되었는가? 자, 지금으로부터 약 한 3,500년 전에 처음 성경이 기록됐습니다. คือพระคัมภีร์ถูกบันทึกได้อย่างไรนะคะ พระคัมภีร์ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราช 1,500 ปีค่ะ 예, 그리고 1,900년 전까지 이 성경이 기록된 거예요. และพระคัมภีร์นะคะถูกบันทึกมาเป็นเวลา 1,600 ปีค่ะ 자, 성경은 약 한 1,600년간 기록이 되었습니다. พระคัมภีร์นะคะถูกบันทึกมาเป็นเวลา 1,600 ปีค่ะ 예, 그리고 약 한 40명의 성경 기록한 사람들이 있습니다. และมีประมาณ 40 คนนะคะที่เป็นผู้บันทึกพระคัมภีร์ขึ้นมาค่ะ 예, 그래서요, 우리가 성경을 배워보면 아주 놀랍다라는 것을 여러분들이 경험하실 거예요. และถ้าหากเราศึกษาพระคัมภีร์ดีๆนะคะจะมีเรื่องราวมากมายค่ะที่ทำให้เรารู้สึก 자, 여러분 성경의 가장 큰 특징이 뭔 줄 아십니까? จะทำให้เรารู้สึกประหลาดใจนะคะ แล้วลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของพระคัมภีร์ทุกคนคิดว่าคืออะไรคะ 예, 1900년 동안 성경이 기록됐습니다. ชอนคูแบกพระคัมภีร์นะคะถูกบันทึกเมื่อ 1,900 ปีมาก่อนใช่ไหมคะ 성경을 기록한 사람들은 다 다른 시대에 살고 있었습니다. และสำหรับผู้ที่บันทึกนะคะเขาก็ใช้ชีวิตต่างสมัยกันค่ะ 그리고 그 사람들의 직업도 다 달랐습니다. และอาชีพของผู้บันทึกพระคัมภีร์นะคะก็ต่างกันค่ะ 그 사람들은 한 번도 만나보지를 못한 거예요. 성경을 기록한 사람들은 만난 경험이 없어요. และสำหรับผู้ที่บันทึกพระคัมภีร์นะคะเขาไม่เคยพบเจอกันนะคะ 그런데 성경의 모든 내용들이 연결이 되어 있습니다. แต่ว่าเนื้อหาพระคัมภีร์คะมันสอดคล้องกันและเหมือนกันค่ะ 마치 모든 것을 아시는 분이 성경을 기록한 것과 똑같은 거예요. เนื้อหาที่พระคัมภีร์ต่างอาชีพต่างสถานที่ที่เขาบันทึกกันนะคะ แต่ว่าเนื้อหาพระคัมภีร์นะคะเหมือนกันและสอดคล้องกันค่ะ 여러분 그런 책 있어요? ทุกคนคิดว่ามันมีหนังสืออะไรที่เกิดเรื่องราวบันทึกเรื่องราวแบบนี้ไว้อีกไหมคะ 그런 책은 성경밖에 없습니다. มีเพียงแค่พระคัมภีร์เท่านั้นค่ะ 그리고 성경의 모든 내용이 사실로 지금까지 80%가 확인이 됐는데 모든 것이 사실로 밝혀졌습니다. คือในปัจจุบันนะคะใน 80% นะคะคือค้นพบแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระคัมภีร์พูดนะคะเป็นความจริงทั้งหมดค่ะ 만약에 성경에 한 부분이라도 거짓된 것을 발견한다면 이 성경은 휴지통으로 들어가는 거예요. คือถ้าผู้ที่สั่งให้คนคนนั้นบันทึกอะค่ะต่างกันเนื้อหาจะต่างกันแน่นอนค่ะ 하나님의 말씀이 하나라도 틀리면 되겠습니까? แล้วคำพูดของพระเจ้าอะค่ะมัน
สามารถผิดพลาดได้แม้แต่คำเดียวได้ไหมคะ 예, 그런데 한 사람도 성경의 잘못된 부분을 찾지 못했습니다. แต่ว่าการที่ศึกษาพระคัมภีร์มาค่ะ ไม่มีคำพูดพอมาศึกษาคำพูดของแต่ละคนแล้วค่ะ ไม่มีคำไหนที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันทุกประการค่ะ 예, 그리고 우리가 보는 성경은 약 한 2200년 전에 발견된 성경과 내용이 똑같습니다. และพระคัมภีร์ม้วนพระคัมภีร์นะคะ 예, 2200년 전에 발견된 성경과 내용이 똑같아요. พระคัมภีร์สำเนาในประมาณ 900 ปีก่อนกับปัจจุบันนะคะ เนื้อหาเหมือนกันทั้งหมดค่ะ 예, 실제로 이스라엘 쿰란이라는 지역에서 예, 발견이 됐습니다. คือค้นพบม้วนหนังสือนะคะ ที่เมืองคุมลานค่ะ 예, 여기 이제 동굴이 있는데요. 성경이 발견된 예, 곳입니다. นี่เป็นสถานที่ที่ค้นพบม้วนพระคัมภีร์ค่ะ 그런데 예, 그 성경이 우리가 보는 성경하고 예, 똑같다라는 거예요. และม้วนพระคัมภีร์ที่พบในแต่ละที่นะคะ ก็มีเนื้อหาเหมือนกันค่ะ 예, 내용이 예, 변하지 않았다라는 겁니다. ทำให้รู้ว่าเนื้อหาพระคัมภีร์นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ 예, 그리고 현재 우리가 보는 성경은 지금은 약 한 3,800개 언어로 번역이 되어 있습니다. และจำนวนภาษาที่แปลเป็นพระคัมภีร์ในปัจจุบันนะคะ ก็มีถึง 3,362 ภาษาค่ะ 그래서 우리가 하나님을 알 수 있는 방법은 첫 번째는 성경입니다. และวิธีที่เราจะสามารถรู้จักพระเจ้าได้วิธีแรกนะคะ ก็คือผ่านพระคัมภีร์ค่ะ 예, 그리고 두 번째는 하나님의 만드신 예, 만물입니다. และสามารถรู้ได้จากสรรพสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาค่ะ 자, 그래서 예, 우리는 성경과 하나님께서 만드신 만물을 통해서 하나님이 정말 계시다라는 것을 알 수 있는 거예요. ดังนั้นถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับการทรงสร้างทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาค่ะ เราจะทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงผ่านการทรงสร้างของพระองค์ค่ะ 예, 그럼 잠시 쉬었다가 하나님께서 창조하신 예, 창조물에 대해서 확인해 보도록 하겠습니다. เราจะพักสักครู่แล้วเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการทรงสร้างของพระเจ้ากันต่อในชั่วโมงถัดไปค่ะ 네, 우리 잠깐 화장실만 좀 다녀오시고 약 한 10분간 쉬도록 하겠습니다. คือไปเข้าห้องน้ำได้ในช่วงเวลานี้นะคะ พัก 10 นาทีนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ 이제 1시간도 안 남았습니다. ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงนะคะ 네. 한 4시간 해야 되는데요. 제가 줄여서 2시간만 하는 겁니다. คือจริงๆจะต้องใช้เวลาถึง4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราลดมาเหลือ2 ชั่วโมงค่ะ 고맙죠? ขอบคุณไหมคะ 네, 우리 성경 말씀 한번 읽어보도록 하겠습니다. เราจะมาอ่านปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 1 พร้อมๆกันนะคะ 태초에 ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 예, 천지는 예, 우주와 지구를 얘기하는 겁니다. ฟ้าและแผ่นดินนะคะ สามารถพูดได้ถึงว่าจักรวาลและโลกค่ะ 예, 그래서 창조는 하나님이 예, 우주 만물을 처음 만들었다라는 예, 그 뜻입니다. การทรงเนรมิตสร้างนะคะกำลังบอกว่าพระเจ้าหรือพระผู้สร้างอะค่ะ เป็นผู้ทรงสร้างจักรวาลและสิ่งมีชีวิตทั้งปวงในครั้งแรกค่ะ 예, 하나님은 예, 6일 동안 이 세상을 예, 창조하셨습니다. พระเจ้านะคะสร้างโลกนี้ขึ้นมาในระยะเวลา6 วันค่ะ 예, 그래서 예, 다 확인해 보면 좋겠지만요. 오늘은 예, 마지막 예, 6일째 창조하신 것을 확인해 보도록 하겠습니다. การที่เราจะศึกษา
ทั้ง5วันทั้ง6วันนะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่วันนี้เราจะมาศึกษาในวันที่6กันค่ะ 자, 6일째는 특별히 하나님께서 사람을 만드셨습니다. เพราะว่าโดยเฉพาะในวันที่6นะคะสิ่งที่พิเศษก็คือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาค่ะ 여러분 하나님이 사람을 만들었다라는 것을 믿습니까? ทุกคนเชื่อไหมคะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์ทุกคนบนโลกขึ้นมา 증거 있어요? มีหลักฐานไหมคะ 증거 내놔봐 주세요. เอาหลักฐานมาให้อาจารย์ดูหน่อยค่ะ 네. 성경 말씀? 성경 말씀이 하나님 말씀이라는 것 확실하게 여러분 믿습니까? ทุกคนเชื่อไหมคะว่าพระคัมภีร์นี้เป็นพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วก็ทุกคนมั่นใจไหมคะ 양심에 손을 얹고 나는 성경이 하나님 말씀이라는 것이 100% 믿어진다라고 말할 수 있습니까? คือในดวงจิตวิญญาณของทุกคนนะคะทุกคนสามารถพูดได้ 100% เลยไหมคะว่าทุกคนเชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง 네, 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 자, 이 땅에 어떻게 해서 사람이 존재하게 되었는가? 만누- 여러분, 사람을 누가 만들었나라는 겁니다. มนุษย์มีอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไรกำลังพูดว่าจะต้องมีผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาค่ะ 여기 보면 아들 낳으려다 딸만 줄줄이 9명 얻은 딸부잣집 등극한 부부가 있습니다. คือมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะพยายามจะมีลูกชายแต่ได้ลูกสาวมา9คนจนกลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยลูกสาวค่ะ 자, 이것은 아들을 낳고 싶었는데 딸만 낳았다라고 말하고 있는 거예요. คือกำลังบอกว่าพวกเขาอยากได้ลูกชายแต่กลับได้ลูกสาวมาแทนค่ะ 그래서 부모가 자식을 만드는 것이 아니죠. คือกำลังจะบอกว่าพ่อแม่ไม่สามารถควบคุมได้ว่าลูกจะออกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือก็คือกำลังจะบอกว่าพ่อแม่ไม่ใช่ผู้สร้างลูกขึ้นมาใช่ไหมคะ 부모가 자식을 만들면 원하는 대로 만들 수 있잖아요. ถ้าพ่อแม่เป็นคนสร้างลูกขึ้นมาค่ะ ก็จะต้องได้เพศตามที่ตัวเองต้องการใช่ไหมคะ 여기는 아들 하나 낳기 위해 27년 동안 딸만 11명 낳은 딸부잣집 부모입니다. ส่วนครอบครัวนี้นะคะพ่อแม่ที่ได้ลูกสาวมา11คนติดต่อกันในการพยายามมีลูกชายถึง27ปีค่ะ 여기는 태어나 보니 오빠만 14명인 거예요. ก็ลูกได้ลูกสาวคนแรกหลังจาก30 ปีแล้วก็กลายเป็นว่ามีพี่ชายไปแล้ว14คนค่ะ 그래서 부모님은 자녀를 만들 수가 없는 거예요. 자식을 만들 수가 없습니다. ก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะไม่สามารถสร้างลูกของตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ 자, 여기 뭐 하고 있어요? ตรงนี้ทำอะไรอยู่คะ 이 태아의 성별을 확인을 하고 있죠. กำลังตรวจสอบเพศสภาพของทารกด้วยภาพอัลตราซาวด์ใช่ไหมคะ 엄마는 아들인지 딸인지 몰라서 병원 가서 확인하고 있습니다. ก็คือแม่ไม่รู้นะคะว่าลูกจะเป็นเพศไหนก็เลยไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลค่ะ 그것은 엄마가 태아를 만들지 않았다라는 거예요. ก็คือกำลังจะบอกว่าแม่ไม่ได้เป็นคนแบบสร้างลูกขึ้นมาใช่ไหมคะ 그러면 여러분들을 누가 만들었습니까? แล้วทุกคนล่ะคะใครเป็นคนสร้างทุกคนขึ้นมาคะ 네, 성경에 하나님이 땅을 만들고 그 위에 사람을 창조하였으며라고 말씀을 하셨습니다. ในพระคัมภีร์นะคะพระเจ้าก็กล่าวไว้ว่าเราเองสร้างแผ่นดินโลกและเนรมิตมนุษย์บนนั้น 자, 그래서 하나님께서 사람을 만드신 겁니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาค่ะ 어떤 사람은 이 세상은 우연히 생겼다라고 얘기하는 사람들이 있어요. บนโลกนี้นะคะมีคนที่พูดหรือว่ากล่าวไว้นะคะว่าโลกใบนี้ค่ะมันถูกมันมีขึ้นมาได้โดยความบังเอิญค่ะ 우연히 생길 수 있어요? โลกใบนี้มันเกิดขึ้นมาได้โดยบังเอิญหรือว่าโดยธรรมชาติของมันเองได้ไหมคะ 이 세상에 어떤 것도 우연히 생긴 것은 하나도 없습니다. บนโลกใบนี้นะคะไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญแม้แต่สิ่งเดียวค่ะ 자, 여기도 보면 하나님께서 나의 장부를 지으시며 나의 모태에서 나를 조직하셨다라고 말씀하셨습니다. ในพระวจนะตรงนี้นะคะ
เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา 이 사람이 만든 로봇이에요. อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ หุ่นยนต์ค่ะ 잘 만들었어요? 못 만들었어요? คือสร้างดีไหมคะ หรือว่าสร้างไม่ดีคะ 잘 만들었죠? สร้างดีมากเลยใช่ไหมคะ 이런 로봇 만들기가요. 굉장히 힘듭니다. กว่าจะสร้างขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะ เหนื่อยยากมากค่ะ Here's the 25-meter tumble track. Here are the finalists. So the final. Can he defend his title? 예. 비교가 돼요, 안 돼요? Look at that. Look how much it means to him. เทียบกับหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้ได้ไหมคะ He's thrilled to get through. Runs back down to meet the coach. พอทวน Clearly delighted with his performance. Next to go will be Elliot Brown from Great Britain. Won an individual bronze last year. Another great performance. He puffs his cheeks. Relieved to get through. Great job from him. I'd smile. So a big moment for Vadim Vodosev from Russian Federation. Either going into this final. Colin Flat. Big cheer for the crowd. Performing under pressure. They're thrilled. Is 25 years. 여러분, 제가 왜 이것을 보여드리는지 아십니까? 예. 여러분, 이것을 보면서요, 우리 사람은 결코 우연히 생겨난 것이 아니다라는 겁니다. คือที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่อะค่ะทำให้ทุกคนรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถบังเอิญเกิดขึ้นมาได้เองได้ค่ะ 예. 하나님께서 만드셨다라는 거예요. พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาค่ะ 예. 여러분, 우리 이 손으로 많은 생활을 하잖아요. คือทุกคนใช้มือคู่เนี้ยค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันเยอะมากใช่ไหมคะ 예. 손가락 길이도 적당하죠. 손가락 길이도 적당하죠. 예. 손가락 길이가요. 컵도 이렇게 자연스럽게 잡을 수 있어요. นิ้วนะคะเอาไว้จับอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ 이게 우연히 됐어요? 아니면 놀라우신 능력을 가진 분이 만드신 거예요. คือมือคู่นี้ค่ะ ก็เป็นผู้ที่มีนิทานุภาพที่สร้างมันขึ้นมาใช่ไหมคะ 예. 절대로 우연이 된 것이 아닙니다. ไม่สามารถเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญได้ค่ะ 예. 그리고 우리 성경에 하나님께서 우리 아기를 만드는 과정에 대해서도 예, 기록을 해 두셨어요. คือพระเจ้านะคะก็ได้บันทึกเกี่ยวกับขั้นตอนของการ 예, สร้างเด็กขึ้นมาเด็กทารกขึ้นมาด้วยค่ะ 아기를 만들 때 먼저 살과 예, 가죽을 만드셨고 나중에 예, 뼈와 힘줄이 생겨나게 하셨다라고 성경에 기록됐습니다. พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าบันทึกเกี่ยวกับการเกิดของชีวิตและกระบวนการเจริญเติบโตในครรภ์ของมารดาด้วยการสร้างเนื้อ
และหนังขึ้นมาก่อนและตามด้วยกระดูกและเส้นเอ็นค่ะ 예, 살을 먼저 만드시고 나중에 뼈를 만드셨어요. สร้างหนังและเนื้อขึ้นมาก่อนแล้วค่อยสร้างกระดูกและเส้นเอ็นค่ะ 예, 그렇게 성경이 기록되어 있잖아요. เพราะว่าพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ 자, 그런데 우리 건물 만들 때 먼저 기둥을 네, 그건 지나가겠습니다. 네, 설명하기 어렵네요. 네, 동영상을 한번 보도록 하겠습니다. เราจะมาดูวิดีโอกัน 우리 นะคะ 엄마의 태안에서 어떻게 아기가 생겨나는지 확인해 보도록 하겠습니다. เราจะมาดูว่าการเกิดของเด็กทารกอะค่ะมันเกิดขึ้นอย่างไรค่ะ 여러분 너무나 놀랍지 않습니까? ทุกคนรู้สึกอัศจรรย์ใจไหมคะ 네, 이게 저절로 된 것이 아니고 하나님께서 처음부터 사람을 만들 때 아기를 생산할 수 있도록 그리고 엄마 뱃속에서 자랄 수 있도록 만드신 거예요. ก็คือการที่เด็กคนหนึงเกิดขึ้นมาในท้องแม่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคะพระเจ้าทรงสร้างหนังและเนื้อขึ้นมาก่อน และตามด้วยกระดูกและเส้นเอ็นแล้วก็ทรงดูแลปกป้องเด็กในท้องให้เติบโตขึ้นมาในท้องแม่ได้ค่ะ 자, 우리 영상을 통해서 태아가 자라는 순서를 보셨죠? ก็เราจะเห็นขั้นตอนระเบียบในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ค่ะ 네, 가죽과 살로 내게 입히시며 พระองค์ทรงห่มผ้าด้วยหนังและเนื้อ 네, 그런데요. 이게 태아의 팔이에요, 팔. นี่คือแขนค่ะ 네, 그리고 임신 6주가 된 태아의 손이에요. คันตอน6 สัปดาห์นะคะ อันนี้เป็นมือค่ะ 네, 그리고 임신 4개월이 된 태아의 다리예요. เด็กในคันตอน
ได้4 เดือนนะคะ อันนี้คือขาค่ะ 예, 살밖에 없죠. ยังไม่มีเพียงแค่เนื้อกับหนังเท่านั้นใช่ไหม 네, คะตอนนี้ 뼈 보여요, 안 보여요, 뼈가? เห็นกระดูกไหมคะ 안 보이죠? 멍 그런데 맹했다. 임신 12주가 된 태아의 손을 보면 그때 뼈가 생기기 시작하는 거예요. แต่พออายุครรภ์ได้12 สัปดาห์ค่ะ ก็ในมือค่ะเริ่มมีกระดูกแล้วใช่ไหมคะ 예, 성경 말씀이 놀랍지 않습니까? เอ่อคำพูดที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ ไม่น่าอัศจรรย์ใจเหรอคะ 이 성경을 기록한 사람은 이 성경은 3,500년 전에 기록된 성경입니다. คนที่บันทึกหนังสือโยบเมื่อ 3,500 ปีก่อนนะคะ รู้ได้อย่างไรคะว่าลำดับการเติบโตของทารกในครรภ์เติบโตมาเป็นแบบนี้ค่ะ 3,500년 전의 사람이 태아가 엄마 자궁 안에서 성장하는 순서를 알았을까요? หรือเป็นเพราะว่าคนที่บันทึกอะค่ะเขารู้ว่าตัวเองเติบโตขึ้นมาอย่างไรตอนอยู่ในท้องแม่คะ 그러면 여러분 100년 전에 알았을까요? หรือรู้เมื่อประมาณ100 ปีก่อนค่ะ 네, 몰랐습니다. 성경은 하나님의 말씀이다라는 증거예요. 그게. คือมนุษย์ไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมคะทำให้เรามั่นใจได้ว่าพระคัมภีร์นะคะเป็นพระชนะของพระเจ้าค่ะ 예, 그런데 사람의 몸을 무엇으로 만들었는가라는 것도 성경에 기록이 되어 있습니다. และพระคัมภีร์ก็กล่าวไว้ด้วยนะคะว่าพระองค์ทรงสร้างร่างกายของมนุษย์ด้วยสิ่งใด 예, 여기 보시면 여호완 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในอิสยาห์บทที่64ข้อ8ด้วยกันนะคะ 그러나 ข้าแต่ 여호와는 พระยาเวห์ 주는 บัด 우리 นี้พระองค์เป็นพระ 아버지이시니라. บิดาของพวก 우리는 ข้าพระองค์ 주먹이요 ข้าพระองค์ 주는 ทั้งหลายเป็นดินเหนียว และพระองค์ทรงเป็นช่าง 주는 ปั้น 다 주의 손으로 ข้าพระองค์ 지으신 ทุกคนเป็นผ 것이라. ลงานของพระหัตถ์ของพระองค์ 여기서 우리는 사람을 얘기하는 거예요. 사람은 진흙이다. 주는 하나님을 얘기하는 겁니다. 하나님은 토기장이시다. ข้าพระองค์นะคะกำลังพูดถึงพวกเรามนุษย์ พวกเรามนุษย์เป็นดินเหนียว ส่วนพระองค์นะคะกำลังพูดถึงพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นช่างปั้นค่ะ 네, 이와 같은 겁니다. เช่นเดียวกับภาพนี้นะคะ 예, 사람은 흙으로 도자기를 만들죠. มนุษย์นะคะสร้างหม้อปั้นดินไหขึ้นมาด้วยดินใช่ไหมคะ 자, 하나님은 흙으로 무엇을 만들었다고요? แล้วพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระองค์ทรงปั้นมนุษย์ขึ้นมาด้วยอะไรคะ 예, 사람을 만드셨다라는 겁니다. คือพระองค์ทรงปั้นเราขึ้นมาด้วยดินเหนียวค่ะ 2,700년 전에 기록된 성경이에요. พระชนะนี้นะคะบันทึกหนังสืออิสยาห์ไว้เมื่อ 2,700 ปีก่อนค่ะ 네, 그리고 창세기 2장에도 사람을 흙으로 만들었다라고 말씀하셨습니다. ในปฐมกาลบทที่2ข้อ7ก็ตรัสไว้เหมือนกันค่ะว่าพระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน 3,500년 전에 기록된 성경입니다. เป็นพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้เมื่อ 3,500 ปีก่อนค่ะ 그런데 저는 믿을 수가 없었어요. 그러나 저는 사람을 흙으로 만들었다라는 것을 믿지 못했습니다. คือเมื่อก่อนนะคะอาจารย์ไม่สามารถเชื่อได้ค่ะว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาด้วยดิน 왜 못 믿었을까요? ทำไมอาจารย์ถึงรู้สึกไม่เชื่อหรือไม่อยากเชื่อคะ 어떻게 흙으로 사람을 만들 수 있을까? เพราะว่ามนุษย์จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยผงคีดินได้อย่างไร 예, 증거가 없었던 거예요. เพราะว่าไม่มีตอนนั้นยังไม่ได้ดูหลักฐานค่ะ 그렇잖아요. 말씀 이게 우리가 하나님의 말씀이다라고 생각하면 믿을 수 있지만 ถึงเราต้องรู้ว่าพระเจ้าพระชนะของพระเจ้าเป็นความจริงก่อนค่ะแล้วถึงจะสามารถเชื่อได้ 예, 그냥 책이라면 믿을 수 있어요? ถ้ามันเป็นแค่หนังสือเพียงเล่มหนึ่งเฉยๆค่ะเราจะสามารถเชื่อได้ไหมคะ 예, 증거가 있어야지 믿을 수 있는 거지 않습니까? จะต้องมีหลักฐานใช่ไหมคะเราถึงจะสามารถเชื่อได้ 자, 그런데요. 지금으로부터 약 한 200년 전에 사람을 흙으로 만들었다는 사실이 증명이 됐습니다.
เมื่อประมาณ 200 ปีก่อนนะคะ ได้มีการวิเคราะห์แล้วค่ะว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาจากดินจริง ๆ ค่ะ 예, 이 사람의 몸을 분석을 해보니까 흙과 같은 원소로 구성이 되어 있다라고 과학자들이 밝힌 겁니다. พอได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านการวิเคราะห์ต้นแบบแร่ธาตุนะคะ ก็ได้มีการวิเคราะห์แร่ธาตุของดินมาเปรียบกับแร่ธาตุของมนุษย์ค่ะ 예, 여기 보시면 흙은 어떤 원소로 구성되어 있는가라고 나와 있죠. มีตรงนี้มีปรากฏมาใช่ไหมคะว่าดินประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง 예, 사람의 몸은 어떤 원소로 구성되어 있는가 나와 있습니다. และตรงนี้ก็มีบอกว่าร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยธาตุอะไรค่ะ 예, 그런데 산소, 탄소, 수소, 질소, 그리고 칼슘, 네, 다 똑같습니다. คือในส่วนประกอบของดินและร่างกายของมนุษย์นะคะ ทั้งออกซิเจนคาร์บอนไฮโดรเจนไนโตรเจนแคลเซียมนะคะทั้งคู่นะคะมีแร่ธาตุเหมือนกันเปรียบเลยค่ะ 예, 그렇죠. 예, 그래서 신문에 이런 내용이 나와 있습니다. และ 흙의 티끌로 사람을 창조했다. มีออกในหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะว่าสร้างมนุษย์จากผงคีดิน 예, 구성 원소로 증명을 했다라고 말씀을 하고 있습니다. พิสูจน์ด้วยองค์ประกอบของสารค่ะ 자, 그래서 사람의 몸을 구성하는 모든 원소가 흙 안에 다 들어가 있다라는 거예요. กำลังบอกว่าแร่ธาตุของดินนะคะมีอยู่ในร่างกายของมนุษย์ด้วยค่ะ 예, 다른 짐승들도 마찬가지입니다. เอ่อ 하나님은 흙으로 이 세상을 창조하신 겁니다. คือพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ขึ้นมาค่ะ 예, 그래서 이런 말씀도 있습니다. 예, 하물며 흙집에 살며 ผู้ที่อาศัยในเรือนดิน ผู้ 예, ที่รากฐานของเขาอยู่ในผงคีดิน 야, 우리 몸은 흙집인 거예요. 흙집. 예, 흙으로 된 집이다. ร่างกายเรานะคะเป็นเรือนดินเป็นผงคีดินค่ะ 야, 그러면 흙집에 사는 뭔가가 있을 거 아니에요? แล้วในเรือนดินในผงคีดินนะคะมันจะมีอะไรอยู่คะ 예, 우리 이런 건물 같은 집에 누가 살아요? 예, 집에 사람들이 살잖아요. 그죠? ในบ้านนะคะมนุษย์อาศัยอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ 네. 그러면 이 사람 몸 흙집에는 누가 살아요? แล้วมนุษย์ที่เป็นเรือนดินนะคะอะไรจะอาศัยอยู่ในเราคะ 영혼. จิตวิญญาณ 네. 흙집에 사는 존재가 있다라고 말씀하신 거예요. คือพระเจ้ากำลังบอกว่าเราที่เป็นเรือนดินนะคะมีจิตวิญญาณอาศัยอยู่ในเรือนดินในร่างกายของเรา 그래서 사람 몸 안에 영혼이 있어요. มนุษย์เรานะคะในร่างกายเราอะค่ะมีจิตวิญญาณอยู่ค่ะ 자, 그 영혼은 하나님의 형상대로 창조되었다라고 말씀을 하고 있습니다. และพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ค่ะ 자, 이 말씀은 사람은 짐승과 근본적으로 다르게 창조되었다라는 말씀입니다. คือกำลังบอกว่ามนุษย์นะคะถูกสร้างขึ้นต่างจากสัตว์ค่ะ 자, 하나님의 형상이에요. 우리 사람은. มนุษย์เรานะคะสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้าค่ะ 네, 그것은 영적인 존재다라는 것을 말씀하고 있는 겁니다. คือพระเจ้ากำลังบอกว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณค่ะ 그래서 아주 귀한 존재다라는 것도 맞습니다. และเป็นคำพูดที่กำลังกล่าวว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆค่ะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 예. 하나님께서 사람 만들 때 하나님의 형상대로 만드셨다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าในตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ค่ะ 예, 특별한 존재로 만드신 거예요. พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาอย่างพิเศษค่ะ 예, 하나님과 영원히 함께 살 존재로 만든 겁니다. พระเจ้านะคะสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เรานะคะสามารถอยู่กับพระองค์ไปชั่วนิรันดร์ได้ค่ะ 예, 천국에서 영원히 함께 살 사람들인 거예요, 우리는. เรานะคะเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณที่จะสามารถอาศัยอยู่บนสวรรค์ชั่วนิรันดร์กับพระเจ้าได้ค่ะ 예,
이 보시면 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 여호와 하나님이 พระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคีจากพื้นดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ 여기서 생기는 영혼을 얘기하는 겁니다. ลมปราณนะคะกำลังพูดถึงวิญญาณจิตวิญญาณค่ะ 생명은 살아있는 존재를 얘기하는 거예요. ผู้มีชีวิตอยู่ก็คือสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งที่มีชีวิตค่ะ 그래서 사람은 몸과 영혼으로 되어 있어요. มนุษย์นะคะก็จะมีร่างกายแล้วก็วิญญาณอยู่ค่ะ 그래서 사람을 만들고 흙으로 사람을 만들고 생기를 몸 안에 넣어 주셨습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างปั้นมนุษย์ด้วยผงคีจากพื้นดินและระบายลมปราณหรือวิญญาณนะคะเข้าทางจมูกของเราค่ะ 생기가 사람 몸 안에 들어가니까 살아있는 존재가 되었다라는 그 말씀이에요. กำลังบอกว่าเพราะว่าพระองค์ระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเราเราจึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ค่ะ 자, 이 사진 한번 보세요. 눈 떴죠, 그죠? 생겨 들어가니까 눈이 뜨잖아요, 이렇게. 네. 그래서 우리는 이 영혼이 이 몸 밖으로 빠져나올 때 죽었다라고 얘기를 하는 겁니다. กำลังบอกว่าความตายนะคะก็คือการที่วิญญาณของมนุษย์นะคะหลุดออกจากร่างกายไปค่ะ 예, 마치 이와 같은 겁니다. 죽음은 사람의 몸에서 영혼이 빠져나간 상태를 얘기를 하는 겁니다. ความตายนะคะคือสภาพที่วิญญาณของมนุษย์นะคะออกไปจากร่างกายค่ะ 자, 여러분 인생에 있어서 가장 큰 사건은 죽음입니다. เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนเราคืออะไรคะความตายใช่ไหมคะ 근데 여러분 언제 죽을지 알아요, 몰라요? แต่เราจะรู้ไหมคะว่าเราจะตายเมื่อไหร่ 예, 모르는 거예요. ไม่ทราบค่ะ 그래서 우리는 언제 죽어도 천국 갈 수 있는 그 믿음을 가져야 되는 겁니다. ดังนั้นก่อนที่เราจะเสียชีวิตลงอะค่ะเราจะต้องมีความมั่นใจว่าเราจะได้ขึ้นสวรรค์ชั่วนิรันดร์ใช่ไหมคะ 예, 죽음 이후의 세계가 분명히 존재합니다. เพราะว่าโลกหลังความตายนะคะมีการดำรงอยู่ของจิตวิญญาณค่ะ 우리 몸 안에 있는 영혼은 죽지도 않고 사라지지도 않고 없어지지도 않습니다. วิญญาณของเรานะคะจะไม่มีวันตายไม่มีวันสูญสลายไม่มีวันหายไปค่ะ 예, 영원히 존재하는 거예요. วิญญาณคือสิ่งที่จะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ค่ะ 그래서 이 죽음을 직접 경험한 사람들이 많이 있습니다. มีคนที่ได้สัมผัสประสบการณ์โลกหลังความตายโดยตรงเยอะมากค่ะ 예, 이 욥기 19장 26절을 한번 읽어보겠습니다. ในโยบบทที่19ข้อที่16เราจะอ่านพร้อมๆกันนะคะ และหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้แล้ว ในเนื้อหนังของข้าจะเห็นพระเจ้า 네, 여러분 이 말씀이 무슨 뜻인지 아시죠? ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่าเนื้อหาหรือว่าความโดยในของพระชนะนี้คืออะไร 사람이 죽은 후에 영혼이 빠져나가면 그 영혼이 하나님을 보게 될 것이다라는 말씀입니다. คือถ้ามนุษย์ตายใช่ไหมคะแล้ววิญญาณหลุดออกจากร่างวิญญาณเราค่ะก็จะไปพบเจอกับพระเจ้าใช่ไหมคะ 이 책을 쓴 사람은 아주 유명한 사람입니다. คนที่เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงค่ะ 실제로 죽었다 살아난 사람들을 약간 이 사람이요 한 800만 명을 만난 거예요. ผลคนนี้นะคะที่บันทึกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะเขาได้พบกับคนที่มีประสบการณ์ใกล้ตายค่ะสำรวจได้ว่ามีประมาณ8ล้านคนค่ะ 물론 혼자 만난 것이 아니고 모든 직원을 동원해서 그 사람들을 만나는 경험을 했습니다. ก็คือเขามีประสบการณ์แค่ไม่ได้เจอแค่คนเดียวนะคะที่ได้ประสบการณ์โลกหลังความตายเขาได้พบเจอผู้คนหลากหลายมากมายค่ะ 그리고 그 경험을 책으로 만든 것이 이 사후의 세계라는 책입니다. เป็นหนังสือที่บันทึกไว้ว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดค่ะ 800만 명이 죽었다 살아났다라고 얘기를 한 거예요. กำลังบอกว่าประมาณ8ล้านคนที่มีประสบการณ์ใกล้ตายค่ะเขาบอกไว้ว่าโลกหลังความตายนะคะมีอยู่จริงๆค่ะ
예, 그 사람들이 죽음이 끝이 아니다라고 얘기를 했습니다. และผู้คนทั้งหมดนะคะที่มีประสบการณ์ใกล้ตายเขาจะตอบคำตอบที่เหมือนกันก็คือ 예, 죽음 이후의 세계가 반드시 있다. ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดค่ะ 예, 여러분은 죽었다 살아난 사람 만나본 적 있습니까? ทุกคนเคยพบเจอกับคนที่มีประสบการณ์ใกล้ตายไหมคะ 없어요? เคยพบเจอไหมคะ 예, 저는 7명을 만났습니다. 7명. อาจารย์เคยเจอ7 คนประมาณค่ะ 죽었다 살아난 사람들. คนที่มีประสบการณ์ใกล้ตายค่ะ 그 사람들이 자신이 죽었다 살아난 경험을 저한테 얘기를 해준 거예요. ก็คือเขาได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับหลังจากความตายเขาไปเจออะไรมาค่ะ 예, 분명히 몸은 집 안에 있었는데 이 사람은 몸 밖을 빠져나와서 자기가 경험했던 것들을 얘기를 해줬습니다. ก็คือร่างกายยังมีอยู่ใช่ไหมคะพอวิญญาณหลุดจากร่างไปค่ะเขาก็ได้พบเจอกับประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาเคยดำเนินชีวิตมาค่ะ 이 사람은요 원래 의사였습니다. ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นเดิมทีเป็นคุณหมอค่ะ 예, 하나님도 믿지 않았고 영혼도 믿지 않았습니다. คือเขาเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและไม่เชื่อในการมีอยู่ของวิญญาณค่ะ 그런데 어느 날 이제 환자가 죽었습니다. แล้วก็มีผู้ป่วยที่เขาเป็นผู้ดูแลรักษานะคะได้เสียชีวิตลงค่ะ 예, 환자가 죽었으니까 잠시 다른 볼일을 보고 있었습니다. คือเขาทิ้งคนไข้ไว้ชั่วขณะเพื่อไปทำธุระอื่นค่ะ 그런데 갑자기 환자가 나중에 들어가 보니까 살아 있는 거예요. พอกลับมานะคะจู่ๆผู้ป่วยนะคะก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ 근데 그 환자하고 대화를 하고 있었는데요. ก็เขาก็กำลังพูดคุยกับคนไข้อยู่ค่ะ 이 환자가 하는 얘기가 다른 방에 있는 의사들의 그 행동을 다 얘기를 하는 거예요. แต่ในการสนทนากับผู้ป่วยคนนั้นนะคะ เขาก็ได้รู้ว่าผู้ป่วยคนนี้ค่ะ รู้ถึงการกระทำของหมอในห้องผ่าตัดในห้องอื่นๆ ทั้งหมดค่ะ 예, 몸은 수술실 안에 있었거든요. คือแต่ว่าร่างกายของเขาอะค่ะ อยู่ในห้องผ่าตัดอีกห้องหนึ่ง 근데 ใช่ไหม 어떻게 คะ 알았을까요? เขารู้ได้ไงคะ 네, 영혼이 빠져나가서 다닌 거예요. เพราะว่าวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วเขาก็แบบไป 그래서 ในสถานที่ห้องผ่าตัดนั้นใช่ไหมคะ 이 의사가 그 말이 사실인지 다 확인을 했습니다. ก็สำหรับคุณหมอคนนี้นะคะ เขาก็ได้มั่นใจค่ะว่าโรคหลังความตายมีอยู่จริงๆค่ะ 예, 근데 다 사실로 확인이 됐어요. ก็หมอคนนี้นะคะได้พบกับ 그때부터 이 사람이 영혼의 존재에 대해서 관심이 생겼습니다. คือหมอคนนี้นะคะได้พบคนที่ฟื้นจากความตายถึง150 คนนะคะ แล้วเขาก็ได้ตีพิมพ์หนังสือออกมาค่ะ 그래서 죽었다 살아난 사람이 있다는 소문만 들으면 그 사람을 찾아가서 얘기를 들었습니다. เขาพยายามที่จะไปพบคนที่มีประสบการณ์ใกล้ตายและฟังคำให้การของพวกเขาค่ะ 만난 사람이 150명이었어요. สำหรับคนที่เขาไปเจอมานะคะมี150 คนค่ะ 그리고 그 경험을 책으로 낸 것이 바로 이 세상 후의 세상입니다. แล้วก็เอาประสบการณ์เนี้ยค่ะมาตีพิมพ์เป็นหนังสือออกมาค่ะ 1300만 부가 팔렸어요. หนังสือเล่มนี้นะคะถูกจำหน่ายได้ถึง13 ล้านเล่มค่ะ 그리고 이 사람은 심폐소생술의 대가입니다. และสำหรับหมอคนนี้นะคะเป็นหมอที่เชี่ยวชาญการทำ CPR ค่ะ 이 사람이 이 의식을 잃은 환자를 심폐소생을 하다가 반응이 없어서 죽은 줄 알고 잠시 멈췄습니다. ขณะที่ทำการฟื้นคืนชีพให้ผู้ป่วยที่หมดสตินะคะ โดยไม่ได้รับการตอบสนองจึงหยุดชั่วคราว แต่ทันใดนั้นผู้ป่วยก็ตะโกนขึ้นมาค่ะ 근데 이 사람이요 갑자기 소리를 쳤습니다. คือผู้ป่วยนะคะตะโกนขึ้นมาค่ะ 멈추지 말아주세요. อย่าหยุดเลย 환자를 보니까 너무나 고통스러워하고 있었던 거예요. เมื่อมองไปที่ผู้ป่วยนะคะ เห็นว่าเขากำลังทรมานอย่างหนักค่ะ 그 나중에 들어보니까 이 심폐소생을 하는 동안 영혼이 몸 밖으로 빠져나갔다 다시 들어왔다 그것을 반복한 거예요. ผู้ป่วยรายนี้นะคะ ได้ประสบการณ์ว่าวิญญาณของเขาเดินทางไปมาระหว่างร่างกายในขณะที่กำลังทำการฟื้นคืนชีพค่ะ 그리고 이 사람이 그 영혼이 빠져나갔을 때
이 엄청나게 두려운 경험을 한 거예요. คือเมื่อหมอหยุดการปั๊มหัวใจนะคะเขาบอกว่าเขากำลังมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองหวาดกลัวมากๆในตอนนั้นค่ะ 예, 그래서 이 사람이 한 얘기가 죽음은 끝이 아니라 영혼의 시작이다라고 얘기한 겁니다. คนคนนั้นนะคะพูดว่าความตายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นของความเป็นนิรันดร์ค่ะ 예, 영혼은 있는 겁니다. กำลังบอกว่าจิตวิญญาณมีอยู่จริงๆค่ะ 육체도 있지만 보이지 않는 영혼도 존재합니다. ถึงแม้ว่าเราจะมีร่างกายนะคะ แต่ภายในเราค่ะมี 네. จิตวิญญาณอยู่ค่ะ 죽음은 영혼이 몸 밖으로 빠져나오는 것을 얘기를 하는 겁니다. กำลังบอกว่าความตายนะคะคือการที่วิญญาณออกจากร่างกายไปค่ะ 예, 죽음은 새로운 시작이라고 얘기했죠. ความตายนะคะไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นของโลกใหม่ค่ะ 예, 그 새로운 세상은 영원한 천국과 영원한 지옥을 얘기하는 겁니다. โลกใหม่นั้นก็คือนะคะ โลกใหม่นั้นก็คือสวรรค์นิรันดร์หรือนรกนิรันดร์ค่ะ 예, 그래서 죽음을 경험했던 그 사람들의 13가지 공통점이 있었던 거예요. และมี 13 สิ่งที่ผู้ประสบการณ์เหตุการณ์เฉียดตายมีเหมือนกันค่ะ 예, 자신의 귀로 사망 선고를 예, 듣는다. ข้อแรกนะคะได้ยินเสียงพิพากษาความตายด้วยหูตัวเองค่ะ 그리고 몸과 영혼이 분리되어서 자신의 몸을 보게 된다. ร่างกายและวิญญาณถูกแยกออกจากกันและเห็นร่างกายของตัวเองค่ะ 그리고 몸과 영혼이 분리되면서 시간 개념이 사라진다. เมื่อร่างกายและวิญญาณแยกจากกันความรู้สึกเกี่ยวกับเวลาหายไปค่ะ 네, 그리고 밝은 빛이 보이면서 자신의 죄를 깨닫게 된다. เห็นแสงสว่างและตระหนักถึงบาปของตัวเองค่ะ 예, 그리고 시간이 지날수록 자기 몸 안으로 들어가기를 거부한다. เมื่อเวลาผ่านไปเขาปฏิเสธที่จะเข้าไปในร่างกายของตัวเองค่ะ 예, 죽음을 경험했던 사람들의 예, 공통된 대답입니다. นี่เป็นประสบการณ์เฉียดตายที่ทุกคนมีเหมือนกันค่ะ 여러분 만약에 죽음 이후에 세상이 있다면 우리의 인생의 목적이 달라져야 되겠죠? หากมีชีวิตหลังความตายอยู่จริงๆอะค่ะ เป้าหมายชีวิตของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงได้เลยใช่ไหมคะ 이 세상에서는 길어야 100년입니다. เพราะว่า이 세상에서는 네, 길어야 100년입니다. ชีวิตในโลกนี้อาจมีอายุได้เพียงแค่100 ปีค่ะ 그런데 내가 죽음 이후에 또 다른 세상에서 우리가 영원을 산다면 แล้วถ้าฉันต้องใช้ชีวิตนิรันดร์ในโลกอื่นหลังจากความตายล่ะ 여러분 죽음 이후에 나에게 어떠한 삶이 주어질지 궁금하지 않습니까? ทุกคนไม่อยากรู้เหรอคะว่าชีวิตของเราหลังความตายจะเป็นอย่างไร 정말 천국에 갈 수 있습니까? ทุกคนสามารถขึ้นสวรรค์ไปได้จริงๆไหมคะ 내가 정말 천국에 갈 수 있다라고 믿는데 못 갈 수도 있습니다, 여러분. คือเรามีความมั่นใจว่าเราได้ขึ้นสวรรค์แน่ๆแต่ถ้าเราไม่ได้ขึ้นจริงๆล่ะคะ 저도 약간 그런 생각을 하면서 살았거든요. อาจารย์ก็เคยมีความคิดแบบนี้ในตอนที่ตัวเองใช้ชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะ 내가 교회를 나가니까 하나님께서 나를 천국에 보내주겠지. คือพอตัวเองไปโบสถ์พระเจ้าก็คงจะช่วยให้ตัวเองได้ขึ้นสวรรค์แหละ 다른 사람들보다 착하게 사니까 천국 보내주겠지. เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำดีกันพระเจ้าก็คงจะช่วยให้คนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ 그런데 확신은 없었습니다. แต่ว่าไม่มีความมั่นใจค่ะว่าตัวเองจะได้ขึ้นจริง 나중에 성경을 배우면서 내가 천국 못 간다라는 것을 알게 되었습니다. ๆ คือพอตัวเองได้ศึกษาพระคัมภีร์นะคะก็ได้รู้ว่าตัวเองนะคะเป็นคนที่ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 여러분 그렇게 되면요 지옥 가게 되는 거예요. พอไม่มีความมั่นใจแบบนั้นนะคะตัวเองจะได้ตกนรกนะคะ 그래서 우리는 먹고 사는 일보다 영원한 천국에 갈 수 있는 그 믿음을 가지는 그것이 더 중요한 겁니다. เพราะว่ามากกว่าการกินดีอยู่ดีบนโลกใบนี้ค่ะคือการที่เรามีความมั่นใจว่าหลังความตายเราจะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 자, 성경 말씀에 몸은 짐승이든 사람이든 다 흙으로 돌아가지만 영혼은 하나님께로 간다라고 말씀하셨습니다.
คือในปัญญาจารย์นะคะพระเจ้าตรัสไว้ว่าร่างกายไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ก็จะกลับคืนสู่ดิน แต่จิตวิญญาณของมนุษย์จะกลับไปหาพระเจ้าค่ะ 예, 이 말씀에도 흙은 예, 사람의 육체를 얘기하는 거죠. เพราะวจนะนี้ก็เหมือนกันค่ะผง 예, 그리고 คี 신은 영혼을 얘기하는 겁니다. ผงคีกลับสู่พื้นดินตามเดิม และจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้าผู้ประทานมาให้ที่นั่นค่ะ 사람의 몸은 흙으로 가지만 영혼은 결국 하나님께로 간다라고 예, 말씀을 하셨습니다. กำลังบอกว่าถึงแม้ว่าร่างกายของมนุษย์จะเป็นดิน เมื่อตายแล้วจะกลับไปสู่ดิน แต่จิตวิญญาณของมนุษย์นะคะสุดท้ายจะได้ไปพบกับพระเจ้าค่ะ 예, 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 나의 이 가죽 และหลังจาก 이것이 ผิวห 썩은 นังของ 후에 ข้าถูก 내가 ทำลายไป 육체 อย่างนี้ 밖에서 แล้วในเนื้อหนังของ 하나님을 ข้า 보리라. ข้าจะเห็นพระเจ้า 자, 죽음은 인생에 있어서 가장 큰 사건이지만 죽음보다 더 중요한 것은 죽음 후에 끝이 아니다라는 것입니다. ความตายคือเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดค่ะ 성경은 죽음 이후에는 심판이 있고 영원한 천국과 지옥으로 가게 된다고 말씀하고 있습니다. พระคัมภีร์นะคะกำลังบอกว่าหลังความตายมีการพิพากษาและจะไปสู่สวรรค์นิรันดร์หรือว่านรกนิรันดร์ค่ะ 예, 이 죽음 이후에 심판이 있다라는 말씀들이 성경에 많이 기록되어 있습니다. และพระคัมภีร์นะคะมีบันทึกไว้มากมายเลยค่ะว่าจะมีการพิพากษาหลังความตายค่ะ 예, 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 한 번 죽는 ตาม 것은 ที่มีข้อกำ 사람에게 หนด 정하신 สำหรับมนุษย์ 것이요 ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว 심판이 และหลังจากนั้น 있으리니 ก็จะมีการพิพากษาฉันใด 예, 이 말씀 읽어보겠습니다. 또 내가 보니 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ข้าพเจ้ายังเห็นบรรดาคนตายทั้งคนใหญ่โตและคนเล็กน้อย ยืนอยู่หน้าพระที่นั่งนั้นแล้วหนังสือต่างๆก็ถูกเปิดออก และหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็ถูกเปิดออกด้วยคือหนังสือแห่งชีวิต คนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขา ทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น 예, 여기서 죽은 자들이라고 나와 있는데요. 미- 모든 사람이 다 죽잖아요. มีคำว่าผู้ตายอยู่ตรงนี้หน่อยคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ต้องตายค่ะ 예, 모든 사람을 얘기하는 겁니다. กำลังพูดถึงทุกคนค่ะ 예, 자기 행위를 따라라는 것은 자기가 지은 죄만큼이란 뜻입니다. ตามการกระทำของตนก็คือตามบาปที่ตนคนคนนั้นได้กระทำค่ะ 예, 책들은 성경책을 얘기하는 겁니다. จะถูกพิพากษาตามที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือพระคัมภีร์ค่ะ 그래서 성경책에 기록된 대로 심판을 받게 될 것이라고 말씀하셨습니다. คือกำลังบอกนะคะว่าจะถูกพิพากษาตามการกระทำของตนตามที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือพระคัมภีร์ค่ะ 예, 모든 사람은 하나님의 심판대 앞에 서게 됩니다. ทุกคนนะคะจะได้รับการพิพากษาต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าค่ะ 예, 이 말씀도 같이 읽겠습니다. เพราะฉะนั้นนี้เราก็จะอ่านด้วยกันนะคะ 사망과 แล้วความ 음부도 ตายและแดน 불못에 คน 던지우니 ตายก็ถูกโยนลงไป 이것은 ใน 둘째 บึง 사망 ไฟ 곧 บึงไฟ 불못이라 นี่แหละคือความ 누구든지 ตายครั้งที่ 생명책에 สอง 기록되지 못한 자는 และถ้าพบว่า 불못에 ใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เขาก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟ 예, 이것은 예, 지옥을 말씀하는 겁니다. ตอนนี้บึงไฟนะคะกำลังพูดถึงนรกค่ะ 자, 하나님께서 심판에 대해서 성경에 기록한 이유를 아십니까? คือทุกคนทราบเหตุผลที่พระเจ้าทรงพูดถึงการพิพากษาไว้ในพระคัมภีร์ไหมคะ 왜 지옥에 대해서 많은 말씀을 기록해 주셨을까요? ทำไมพระเจ้าถึงกล่าวเกี่ยวกับนรกไว้เยอะแยะมากมายคะ 절대로 지옥에 가서는 안 되기 때문입니다. เพราะว่าไม่ควรไปยังนรกโดยเด็ดขาดค่ะ 지옥은 예, 타락한 천사, 즉 마귀를 위해서 만든 곳이에요. นรกคือสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับเหล่าทูตสวรรค์ที่เลวทรามหรือว่ามารค่ะ 예, 그렇기 때문에 마귀가 가야 할 지옥에 그 사람이 가는 것을 하나님이 원하지 않습니다. เพราะเหตุนี้นะคะพระเจ้าจึงไม่ต้องการให้มนุษย์ตกนรกซึ่งเป็นที่ที่มารมันควรไปค่ะ 예, 하나님은 모든 사람이 천국 가기를 원하셔요. พระเจ้านะคะประสงค์ให้ทุกคนนะคะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 예, 그래서 성경을 예, 우리에게 주신 겁니다.
ดังนั้นพระองค์จึงประทานพระคัมภีร์เล่มนี้ไว้ให้เราทุกคนค่ะ 네, 천국 가는 길을 성경에 말씀해 주셨습니다. เพราะว่วิถีที่เราจะขึ้นสวรรค์ได้นะคะ ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 그래서 이 천사는 하나님의 종을 얘기하는 겁니다. ทูตสวรรค์นะคะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะ 그러면 천사들에게 받들려서 어디로 갈까요? และทูตสวรรค์นะคะจะนำพาเราไปที่ไหนคะ 영원한 천국입니다. สวรรค์นิรันดร์ค่ะ 하나님의 사랑을 깨달은 사람은 영원한 천국으로 가게 됩니다. คนที่ตระหนักรู้ถึงความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ จะได้ขึ้นสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 그것은 너무나 아름다운 곳이죠. สวรรค์เป็นสถานที่ที่งดงามมากๆใช่ไหมคะ 여러분, 여기 보면 이 태아가 엄마 뱃속에서 몇 개월을 있어요? คือเด็กทารกอะค่ะอยู่ในครรภ์แม่กี่เดือนคะ 네, 10개월이죠. 자, 그러면 우리는 이 세상에서 몇 년을 살까요? แล้วบนโลกใบนี้ค่ะ เราจะอาศัยอยู่ได้สักกี่ปีคะ 네, 100년을 삽니다. 100 ปีค่ะ 근데 태아가 이 세상에 태어나서 자신이 100년을 산다는 것을 알까요, 모를까요? แต่ว่าเราที่อาศัยอยู่ในโลกเนี้ยค่ะ เรา 모르죠? เราโลกหน้าเราไปที่ไหนเรารู้ไหมคะ 태아는 이 세상에 있다는 것을 몰라요. อ๋อการที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะ เรารู้ไหมคะว่าเราจะเกิดมา 근데 이 세상에 있잖아요. แต่ว่าโลกใบนี้มันก็มีอยู่ใช่ไหมคะ 우리도 마찬가지입니다. เราก็เหมือนกันค่ะ 자, 이 세상을 살지만 영원한 세상이 있다는 것을 우리는 몰라요. คือเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็จริง แต่เราไม่รู้ว่าในโลกหน้าค่ะมันมีความนิรันดร์อยู่ 그런데 영원한 세상은 분명히 있습니다. แต่ว่าโลกที่มันจะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์นะคะ มันมีอยู่จริงๆค่ะ 자, 천국과 지옥이 있다는 것을 내가 모르는 것이지 실제로는 있는 것입니다. ชีวิตหลังความตายค่ะ จะมีที่เป็นนิรันดร์คือสวรรค์และนรกมันมีอยู่จริงๆค่ะเพียงแค่เราไม่รู้เท่านั้นเองค่ะ 그래서 우리가 알아야 될 중요한 문제. 신은 정말 존재하는가? 나는 어디서 어디로 가는가? เรื่องสำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ คือพระเจ้าพระผู้สร้างมีอยู่จริงหรือไม่ และฉันมาจากที่ไหนและกำลังจะไปที่ไหนค่ะ 그리고 죽음 이후에 나의 운명은 어떻게 될 것인가? และความตายคือจุดจบหรือไม่แล้วโลกหลังความตาย เราจะไปที่ไหนสวรรค์หรือนรก 중요하죠. เป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ 그리고 어떻게 하면 천국 갈 수 있느냐? แล้วต้องทำอย่างไรถึงจะไปสวรรค์ได้ค่ะ 이번 성경 강연을 통해서 여러분들에게 계속해서 말씀을 드릴 겁니다. เราก็จะบรรยายเกี่ยวกับเนื้อหาของพระคัมภีร์ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ 사람들은 착한 일을 많이 하면 천국 갈 것이다라고 믿고 있어요. คือมนุษย์เรานะคะมีความเชื่อที่ว่าถ้าทำความดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 교회 다니는 사람들은 주일에 열심히 교회에 나오면 천국 갈 수 있겠지. สำหรับคนที่เป็นผู้ที่เข้าโบสถ์อยู่แล้วนะคะ ถ้าตั้งใจมาฟังพระวจนะของพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ ตั้งใจทำจิตอาสาเพื่อสังคมก็คงจะได้ขึ้นสวรรค์ได้ 헌금을 많이 하고 하나님께 충성하면 천국 가겠지. ถ้ามีความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ถ้ามีการถวายทรัพย์ให้คริสตจักรให้พระเจ้า พระเจ้าก็คงจะช่วยให้เราขึ้นสวรรค์ 그렇지만 그게 아닙니다. แต่ว่าด้วยการกระทำเหล่านั้นไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 성경 말씀 나와 있죠. 한번 읽어보겠습니다. มีปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นะคะ อ่าน 하나님은 อ่านด้วย 모든 กันนะคะ 사람이 พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ 진리를 ความ 아는 จริ 데 ง 이르기를 원하시느니라. 자, 하나님은 성경을 통해서 진리를 깨닫는 사람들이 천국 갈 수 있다라고 말씀하셨어요. พระเจ้ากำลังกล่าวว่าพระองค์ทรงบอกว่าผู้ที่เข้าใจความจริง หรือว่าความรักของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์สามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 그것은 하나님의 사랑을 깨닫는 사람을 얘기하는 겁니다. กำลังบอกว่าคนที่เข้าใจความรักของพระเจ้าค่ะ 자신이 지은 모든 죄를 용서받고 자신의 죄가
하나님 앞에 완전히 용서되었다는 그 사실이 마음속에 믿어지는 사람. คนที่ในจิตใจมีความเชื่อว่าพระเจ้าหรือว่าพระเยซูเนี่ยทรงลบล้างบาปให้เราชั่วนิรันดร์แล้วค่ะ 예, 그 사람이 예, 천국 갈 수 있다라고 말씀을 하셨습니다. คนที่มีความเชื่อแบบนั้นนะคะถึงจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 자, 계속해서 말씀을 들으시면 이 모든 것들이 믿어지고 영원한 천국에 갈 수 있는 그 확실한 믿음을 가질 수 있습니다. ถ้าเราศึกษาพระคัมภีร์ไปอย่างละเอียดนะคะ ทางเดียวที่จะไปสวรรค์ได้ เราจะรู้ได้จากพระคัมภีร์ค่ะ 예, 여러분들은 정말 중요한 분들이에요. ทุกคนนะคะเป็นคนที่มีคุณค่าและสำคัญมากๆค่ะ 그래서 하나님의 사랑을 꼭 깨닫고 확실하게 천국 갈 수 있는 믿음을 가졌으면 좋겠습니다. ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ตระหนักรู้และเข้าใจความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริง และเป็นจะได้ขึ้นสวรรค์ชั่วนิรันดร์ค่ะ 예, 같이 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 하나님의 귀한 말씀을 전할 수 있도록 인도해 주심을 참으로 감사드립니다. ขอบคุณการทรงนำของพระเจ้าที่นำให้เราได้มาประกาศพระชนะของพระองค์ 말씀을 들을 수 있도록 저희 발걸음을 이곳으로 향할 수 있도록 인도해 주심을 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำพวกเราทุกย่างก้าวให้เราได้มามีโอกาสมาฟังพระชนะของพระองค์ในวันนี้ 여기 계신 모든 분들이 구원받고 영원한 천국에 갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่มีความเชื่อมั่นในพระองค์ และสามารถไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กับพระองค์ได้ด้วยเถิด 이후의 모든 시간도 하나님 인도해 주시기를 바랍니다. ขออธิษฐานต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงนำเราในทุกการดำเนินชีวิตของเรา 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘. 예, 수고하셨습니다. ขอบคุณค่ะ